สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับวันนี้ถกเรื่องของการเมืองกันต่อเลยนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวออกมาบอกว่ารัฐบาลที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้นะฮะก็จัดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ300 เสียงครับโดยมีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง300 เสียงประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยและยังมีพรรคอื่นๆรวมกันแล้ว300 เสียงโดยที่ไม่มีพรรคกล้าทำผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินว่ามีการปิดดีลจัดตั้งรัฐบาล300 เสียงจริงหรือไม่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้นะฮะรวมถึงการเลือกตั้งนะครับที่มีการเลือกตั้งใหม่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาก็เกิดข้อสงสัยในเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะครับว่าที่ตอนแรกนะที่ขั้วบัตรมันจะมีเลข running number ปรากฏว่ามันไม่มีแล้วนะครับสรุปแล้วมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับและแน่นอนก็ต้องจับตานะเรื่องของ44 สสของพรรคประชาชนด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของผมก่อนเลยนะท่านแรกครับท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายกฎหมายนะครับนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองครับหมอเก่งครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะฮะและอดีตสสนะครับท่านเทพไทยเสรพงศ์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านนะที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวไปฟังท่านอนุทินพูดกันนิดนึงนะครับผู้สื่อข่าวไปถามว่าตกลงเนี่ยมีการปิดดีลแล้วใช่ไหม300 เสียงใช่ไหมโดยที่มีพรรคกล้าทำใช่หรือไม่ท่านตอบว่าอะไรไปฟังครับอิ่มยัง วันนี้ดูอารมณ์ดีเลย300 เสียงนี่เป็นไงบ้าง ปิดดีลหรือยังคะท่านนายกตอนนี้เรื่องการจัด ดี ตั้ ล ง ยังไม่เปิดเลยแล้วมาปิดดีลอะไรแล้ว สถานการณ์ยังเหมือนเดิมไหมครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ต้องอย่างที่ผมเรียนนะ รอกกต รอกกตใช่ไหมให้มันมีความชัดเจนก่อน นายกก็ยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้มีการจับขั้วจับอะไรเนี่ยแต่บางพรรคการเมืองที่เขาคาดหวังว่าจะร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เหมือนแบบว่าไม่ได้รับการติดต่อก็ออกมาฟาดงาโดยวาจาอะไรอย่างนี้ไหมคะท่านนายก ก็มันก็ทำให้เราสามารถอ่านความในใจของคนที่เราจะต้องไปประสานอะไรต่างๆได้ด้วยซึ่งผมถึงเรียนตอนนี้ปล่อยให้มันนิ่งๆก่อนดีกว่าระฆังยังไม่นับหนึ่งเลยตอนนี้ใช่ไหมครับ ถามคุณเทพไทยก่อนแล้วเดี๋ยวจะถามหมอวายโยนะฮะว่าคิดอย่างไรนะครับข่าวลือนี้จะจริงหรือเปล่าฮะ เป็นข่าวปล่อยเป็นเกม เพราะ ก็คุณดูดิเวลาเขาปล่อยข่าวมาที่ผ่านมานะ ก็ไม่ได้ออกมาจากปากของคุณอนุทินเลย แต่ว่าก็มีข่าวอยู่ตลอดเนี่ยว่า อย่างเช่นเอาเจ้ากระทรวงนั้นเอาไม่ให้กระทรวงนี้ไม่ให้คนนั้นเป็นรัฐมนตรี ครับ ใช่ไหมปิดดีลแล้วอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเกมเขย่าดูท่าทีดูอาการของพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็ค่อยตลบหลังเนี่ยปกติการเมืองเล่นเกมกัน อ้าวจะเล่นไปถึงเมื่อไหร่อะครับ ก็เล่นจนกว่าจะนิ่งไง นี่ยังไม่นิ่งอีกเหรอ ใครจะนิ่งได้ยังไงล่ะไม่รู้เขาเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะ ฮะ พรีพรามขึ้นมาจัดรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็ไปจบที่เป็นโมฆะแล้วไม่แห้วเหรอไม่กินแห้วกระป๋องเหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็นี่แหละเขาเรียกนวดกันไปแบบนี้แหละ แสดงว่ามีโอกาสที่พรรคกล้าทำจะมาร่วมรัฐบาลด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ คือผมเนี่ยคือผมยังคิดอยู่ลึกๆนะครับ ผมคิดลึกๆคือผมวิเคราะห์ตั้งแต่ก่อนเขาเลือกตั้งอยู่แล้ว ว่าน้ำเงินแดงนะเขียวต้องร่วมรัฐบาลเพราะผมรู้เนี่ยว่าพรรคที่จะร่วมรัฐบาลคือพรรคที่มันลงทุนไปเยอะใช้ทรัพยากรไปเยอะเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก คุณบรรหารเขาพูดแล้วนี่ ว่า เป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งเป็นรัฐบาลอิ่มหมีพีมันเพราะทุกคนต้องดิ้นรนที่จะร่วมรัฐบาล อันนี้ปกติเลยสันดานนักการเมืองแบบนี้เลย งั้นนิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะไปที่หมอวายโยแล้วทำไมภูมิใจไทยถึงเหมือนยังไม่ออกมาพูดชัดเจนว่าตกลงจะร่วมกับกล้าทำ เกมไงเกม เพื่ออะไร เขย่ากันเยอะอ้าวดู เพื่อบีบเขา ก็บีบนวดใช่ไหมจนสุดท้ายคุณเห็นไอ้เวลาอูเหลือมจะกินไก่กินเป็ดไหม ยังไง มันนวดจนกระดูกแตกกระดูกหักกระดูกร่วนไปหมดแล้วก็กลืนเข้าไปเลยเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันแหละมันนวดจนยอมใช่ไหมนวดจนยอมตอนนี้ผู้กองก็ไปดูแสงเขียวแล้วเห็นไหมล่ะก็ไผ่ลิกเพื่อนผมก็บอกว่ายังไงก็ได้ยอมทุกอย่างคือยอมหมดทุกอย่างคือยอมหมดแล้วไงตอนนี้เนี่ยก็นวดจนร่วนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลืนถึงเวลาเดี๋ยวก็ต้องจัดการ แสดงว่าคุณเทพไทยก็ยังมองว่ารัฐบาลจะมี
ภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าทำ ผมคิดอย่างนั้น ผมยังคิดอย่างนั้นอยู่ โอเคหมอวายโยคิดยังไงฮะในประเด็นเกมนี้อันนี้วิเคราะห์กลางๆนะฮะ ผมเห็นตรงกันนะ คือถ้าสมมุติว่าเขายอม คือครั้งเนี้ยทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับ ครับ คือตัวภูมิใจไทยเนี่ยดึงหลาย ๆ พรรคเข้ามาเนาะ อย่างพรรคของพี่ลูกท็อปเนี่ยก็คือเข้ามา คือเป็นการจัดตั้งรัฐบาลล่วงหน้าไปแล้ว แทนที่ว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วจะมาจับมือกันในภายหลังไม่เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็คือเรียกว่าจับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งไปเลย ถ้าคุณคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฉันจะชนะแล้วคุณจะมาจับกับฉันเนี่ยรวมกันตั้งแต่ต้นให้เสียงมันบวกไปเลย แทนที่จะมาแยกพรรคก็ทำให้ตัวเลขมันดูทอนลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสีน้ำเงินเนี่ยก็ดึงพรรคอื่นเข้ามา ดึงองคาพยพจากทั้งตัวพลังประชารัฐเองก็ตาม หรือทางรวมไทยสร้างชาติเองก็ตามหรือพรรคอื่นๆเองก็ตามเนี่ยเข้ามารวมที่ภูมิใจไทยทั้งหมดเพราะนั้นเลยทำให้ตัวเลขของภูมิใจไทยเนี่ยมันสามารถที่จะรวบรวมออกมาเป็นความเข้มแข็งได้ แล้วจากข้อสังเกตเนี่ยทั้งภูมิใจไทยเองก็ตามเนี่ยกับทางกล้าทำเองก็ตามเนี่ยที่มีแต่ละเขตเนี่ยมีการสับหว่างฟันปลากันลงในหลายๆเขต ถ้าเขตที่สีเขียวมาเนี่ยสีน้ำเงินก็จะไม่มี เขตที่น้ำเงินมาเนี่ยสีเขียวจะไม่มีเว้นแต่ในบางที่ที่เป็นแบบช้างชนช้างอย่างที่ราชบุรีน่าจะเขต5นะครับที่เอากันไม่ลงจริงๆเนาะของพี่บุญลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยเขามีการทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ต้นแล้วเมื่อทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยอยู่ๆจะมาหักกันตอนภายหลังเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยากนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างน่าจะต้องมีข้อมูลของกันและกันอยู่พอสมควรทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วทำไมถึงไม่รวมมันไปเลยตั้งแต่ต้นหรือว่าก็เอาให้มันจบเลยทำไมต้องมายื้อเกมเนี่ยผมเห็นว่าอย่างนี้ครับผมเห็นว่าถ้าสมมุติว่าถือกันเป็นของตายเนี่ยหรือว่าเรียกอะไรกันแล้วอาจจะขัดกันหรือว่าให้กันไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของรัฐมนตรีเกษตรเองก็ตามเนี่ยอาจจะมีเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามันเป็นของตายอ่ะมันก็negotiateกันแทบจะไม่ได้แล้วนะครับทีนี้พอมันเป็นเกมแบบนี้พอไปเอาเพื่อไทยเข้ามาเนี่ยแล้วอาจจะมีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมีพรรคเขียวเนี่ยbalancing ของ power เนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเวลาคุยกันตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าจะเอาเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยไปให้ทางเพื่อไทยเนี่ยอำนาจการต่อรองมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีพรรคไม่ใช่พรรคส้มเนาะแต่อาจจะเรียกว่าพรรคส้มหล่นเนี่ยนะครับที่เลข1 2 3 4 5อะไรเนี่ยนะครับที่ไล่ๆไปเนี่ยซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมีมา3รอบ3ครั้ง3รอบมีประมาณ10พรรคที่เรียกว่าเป็นพรรคไมโครเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปเติมให้กับทางฝั่งรัฐบาลได้ตามแนวทางรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญฉบับ60เนี่ยคือใครที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยแน่นอนเลยฝั่งที่ผู้มีอำนาจเนี่ยได้พรรคไมโคร10คะแนนเนี่ยไปบวกเพิ่มแอดออนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่าADA เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเจรจากันได้แหละผมคิดว่าคุณธรรมนัฐเองอ่ะไม่น่าจะตั้งพรรคหรือว่าเกิดมาหรือลงทุนทางการเมืองมาเพื่อที่จะมาเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วแต่มีบางคนอย่างอาจารย์ปริญญาก็ตั้งข้อคิดอันนึงนะที่น่าสนใจนะอาจารย์ปริญญาเทวานรุมิตรกุลนะครับในรายการของคุณออฟในช่องวันของเรานี่นะฮะก็บอกว่าลองคิดอีกมุมกลับไหมสมมุติเกิดแบบเพื่อไทยหักมาปุ๊บมาจับมือกับประชาชนกล้าทำตั้งรัฐบาลขึ้นมาดัดหลังภูมิใจไทยไปเลยมีโอกาสไหมเป็นแบบนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของทางพรรคประชาชนเนี่ยคือการยึดมั่นในสิ่งที่เราได้พูดออกไปแล้วนะครับคือเราบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยสนับสนุนให้พรรคอันดับหนึ่งคือคุณเท้งเนี่ยหัวหน้าเนี่ยถามหลายเวทีว่าคุณจะสนับสนุนพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่จะตั้งรัฐบาลหรือไม่หรือจะไม่ขัดขวางการตั้งรัฐบาลของพรรคอันดับหนึ่งหรือไม่เมื่อผลการเลือกตั้งถึงแม้จะออกมาไม่เป็นทางการก็ตามเนี่ยนะครับไม่ว่าจะด้วยกลวิธีใดก็ตามเนี่ยแต่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็อย่างที่พี่ท่านเทศทานบอกเนี่ยว่าการเลือกตั้งก็น่าจะไม่เป็นโมฆะและผมก็เชื่อเหมือนกันว่าผมเชื่อว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะไม่เป็นโมฆะแต่คนละเรื่องกับการเอาผิดกกต.นะคนละเรื่องกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งนี้จะไม่เป็นโมฆะเมื่อพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นพรรคน้ำเงินและก็ไม่มีการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะแล้วเนี่ยเราจะไปสนับสนุนพรรคอันดับอื่นโดยเฉพาะเป็นพรรคอันดับ3เนี่ยในการที่จะตั้งรัฐบาลแข่งเนี่ยผมคิดเห็นว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยยิ่งจะเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาอย่างนี้นะฮะไอ้เรื่องของเลือกตั้งโมฆะหรือไม่โมฆะเดี๋ยวจะได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่หลังจากนี้นะครับผู้ชมครับแต่ผมขอไล่ประเด็นเรื่องของกล้าทำก่อนนะครับเมื่อกี้นี้เซิร์ฟหน่อยนะฮะว่าหมอวายโยก็ยืนยันตรงนี้นะครับว่าคงเป็นไปไม่ได้อย่างที่อาจารย์ปริญญาได้ตั้งข้อสังเกตนะฮะอาจารย์ปริญญาได้พูดนะครับว่าลองมองมุมกลับอีกมุมหนึ่งว่าเป็นไปได้หรือเปล่าตัวเลขของการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้บนโลกการเมืองนะฮะมันไม่มีอะไรที่แท้หรือแน่นอนจนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับบอกว่าฉากทัศน์นี้นะฮะเท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคกล้าทำเนี่ย2พรรคนี้จะมีเสียงรวมกันนะฮะ132 เสียงก็คือเพื่อไทย74กล้าทำน่ะ58นะครับ
และ 130 เสียง 32 เสียงนี้ ปึ้ง จับมือกันโหวตคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนให้เป็นนายก แล้วให้คุณเท้งตัดสินใจยุบสภาโดยให้เหตุผลว่าเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหามาก มันมีโอกาสเป็นอย่างนี้ถึงแม้จะไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาลก็ตาม แต่ว่าจับมือกันเพื่อที่จะโหวตให้คุณเท้งขึ้นมาเป็นนายก แล้วก็ยุบสภาไปเลย ผมยืนยัน 100% ไม่ได้นะครับ แต่ผมยืนยันได้สัก 99.95% แล้วกันว่าไม่น่าเป็นไปได้ โอเค ชัดเจน เพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้และอันนี้คือมุมของหมอวายโยนะ แต่ คือถ้าการ คิดว่เป็น ถ้าการเมืองเก่าเนี่ยมันเป็นไปได้ไง การเมืองเก่านะ การเมืองเก่าเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่ว่าการเมืองใหม่เนี่ย ครับ มันยากที่ยากมันตรงที่ว่า คือฝ่ายค้านที่รวมกันเพื่อจะหักหลังดัดหลังนะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันต้องมีส้ม ครับ ใช่ไหมส้มแดงเขียวฟ้า คือสองพรรคเนี่ยคือประกาศชัดอยู่แล้วว่าไม่เอากล้าทำ ครับ ทั้งส้มและฟ้า ครับ ซึ่งสองพรรคนี้เนี่ยผมก็เชื่อนะว่าก็รักษาคำพูดอะมีสัจจะ ครับ ใช่ไหมอย่างส้มเนี่ยเขาก็มีสัจจะตั้งแต่ไหนแต่ใดมาแล้วว่า เมื่อสมัยที่แล้วเขาก็บอกว่าในสมัยนี้เขาจะไม่ร่วมรัฐบาล ครับ เขาโหวตให้คุณอนุทินเขาก็ไม่เป็นรัฐบาลเพราะเขารักษาคำพูด ครับ คุณอภิสิทธิ์เขาก็ประกาศว่าเขาไม่เอากล้าทำร่วมรัฐบาล แล้วเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสัจจะเขาก็มีสัจจะเพราะฉะนั้นพอสองพรรคนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่เอายังรักษาสัจจะเนี่ยมันจะยากไง แต่ว่าถ้าเป็นการเมืองเก่าเนี่ยยุค 18 มันเป็นไปได้ไงที่ประชาธิปัตย์ใช่ไหมที่ประชาธิปัตย์114 เสียง ฮะ แล้วก็จัดรัฐบาลไม่สำเร็จหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช18 เสียง ครับ แกรวมๆกันจัดได้ไง อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นการเมืองเก่าถ้าลืมเรื่องสัจจะอะไรกันเนี่ยนะ อ่า มันได้มันทำได้นะ ซึ่งเราผ่านยุคนั้นมานาน พอยุคนี้ พอสมควรแล้ว นักการเมืองยุคนี้มันคงไม่กล้าไม่ทำอ่ะคงไม่ทำบาง มันเลยมัน บางพักเท่านั้นที่ไม่ทำแล้วป่ะฮะ ก็ใช่ไอ้สองพรรคนี้มันมีหลักประกันว่าสองพรรคนี้เนี่ยมันไม่ทำอยู่แล้วไง อ่า ไอ้พรรคอื่นมันไม่แน่ไง อันนี้แหละเกมนี้แหละมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมั่นใจว่าหล่อเลือกได้ใช่ไหมจะเอาใครก็ได้ อ่าฮะ เพราะมันไปติดล็อกพรรคส้มกับพรรคฟ้า ครับ ที่จะไม่เอากล้าทำอยู่แล้ว ครับ ใช่ไหมเพราะไม่เอากล้าทำเนี่ยพอคุณมารวมยังไงคุณมารวมยังไงเขาก็รวมกันไม่ได้ เพราะประกาศแล้วว่าไม่เอาเขาก็เลยสบายเลือกใครก็ได้ไง อันดับแรกเขาก็เลยเลือกแดงก่อนไง เพื่อไทยก่อน ใช่เอาแดงก่อนเพื่อไทยก่อนเนี่ยแล้วเพื่อไทยคุณก็รู้นี่ว่าทำไมรีบมา เพราะอะไร ถ้างั้นคุณไปฟังคุณเคดิกองเชียร์ ฮะ เคถุยอ่ะ ครับ3 ถุย สามถุย อัน ดิ นี้ฉายาเขานะอ่ะ คุณเคบอกว่าไปดูเนี่ยทำไมร่วมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ร่วมไม่ได้ เพราะถ้าไม่ร่วมเนี่ยเดี๋ยวมีวัวเอาคุณเคบอกว่าเอานี่แสดงว่าที่ไปร่วมเพราะรักษาวัวไว้เหรอใช่ไหมล่ะนี่แสดงว่าพรรคในนั้นมันมีบอกคุณอยากจะไป คือคุณต้องเข้าใจสันดานนักการเมืองนะ จะใช้คำว่านี้ใช้คำว่าสันดานนักการเมือง เอานิสัยถาวรก็ได้ โอเค อันนิสัยอันถาวรก็ได้ปะ โอเค นะ อ่ะ นิสัยถาวรเนี่ยของนักการเมืองเนี่ยอยากเป็นรัฐบาลทุกคน ครับ คุณดูขนาดพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยพรรคคนเดียวเนี่ยไปทำอะไรได้ตำแหน่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อยู่ฝ่ายค้านดีกว่าเยอะ ก็ยังไปรวมตัวกันเต็มคุณเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะไปร่วมรัฐบาลก็เลยไปคราวนี้พรรคน้ำเงินเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรเล่นเกมกับพรรคเขียวใช่ไหมเมื่อเอาแดงเข้ามารวมแล้วเนี่ยพรรคเขียวก็ไปไหนไม่ได้ไง ครับ จอดสนิทเลยใช่ไหมคุณจะเบี้ยวยังไงก็ได้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าพรรคเขียวมารวมกับน้ำเงินได้ 251 แล้วก็คุณธรรมนัฐแกก็บอกเลยว่า แกไม่จะมี 58 นะเว้ย แกมัน 80 แสดงว่าพรรคเล็กด้วยไงฉะนั้นครูใหญ่แกก็รู้เกมไงเรื่องอะไรที่จะให้อำนาจการจะตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของผู้กองอ่ะ ครับ ก็เหมือนกับรัฐบาลลุงตู่อะที่ผู้กองกลุ่มอำนาจอยู่ใช่ไหม ฮะ แกก็เรียกดิพรรคเล็กมา โอเค ติเคาะกะลา ฮะ เคาะกะลามาก็กระโดดมาโยงแล้วมาเจอคุณชาดาไง ฮะ กันนี้คุณชาดากับผู้กองธรรมนัฐคุณว่าพอๆกันไหมน้ำหนักหมัดพอกันนะใช่ไหมใจถึงพึ่งได้ถึงไหนถึงกันพรรคเล็กคุณจะอยู่กับใครเพราะฉะนั้นก็เลยมาอยู่กับชาดากันหมดไงเพราะฉะนั้นก็คุณก็จะเห็นว่าคราวนี้มันก็ลอยแพพรรคเขียวไง อย่างนี้นะฮะก่อนที่จะกลับไปที่หมอวายโยคุณผู้ชมครับนิดเดียวสั้นๆนะครับ แล้วคุณเทพไทยค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงพรรครัฐบาลภูมิใจไทยจะต้องมีกล้าทำอยู่ด้วยถูกต้องไหมฮะนั่นคือสิ่งที่คุณมองใช่ไหมแล้วทำไมคุณไม่มองมุมกลับล่ะครับว่าเอ๊ะพรรคภูมิใจไทยจะต้องการขยายฐานเสียงภาคอีสาน ซึ่งมันเป็นพื้นที่ของพรรคกล้าทำถูกไหมเพราะฉะนั้นการสกัดกั้นพรรคกล้าท
ไม่ให้อยู่ในพื้นที่ไม่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยก็แสดงว่าเราจำกัด คือโอเค จำกัดการขยาย ใช่ ฐานเสียงของเขาแล้วให้พรรคกล้าทำไปเป็นฝ่าย ฝ่ายค้าน ทำไมไม่คิดอย่างนั้นล่ะครับว่านี่คือแท็กติกของเขาคือไม่ต้องการให้พรรคกล้าทำ โต ร่วมรัฐบาลนี่คือคำถามที่หนึ่ง ใช่ คำถามที่สองคุณหมอวายโยครับคุณหมอวายโยพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเลือกตั้งมองในมุมส่วนตัวมองว่ายังไงไม่โมฆะถูกต้องไหมครับอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมถึงมองอย่างนั้น แล้วเลือกตั้งเมื่อวานนี้เลือกตั้งใหม่ที่มีข้อสังเกตเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งที่ต้นขั้วไม่มีเลขแล้วอ่ะอันนี้คือการพิมพ์ใหม่แล้วมันไม่ผิดข้อกฎหมายอะไรเลยเหรอฮะจากครั้งที่แล้วเดี๋ยวพักสักครู่นะคุณผู้ชมสั้นๆช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับอยู่กับคุณเทพไทยและก็หมอวายโยนะครับเข้าประเด็นเลยฮะเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับแล้วมีการตั้งข้อสังเกต ผมเชื่อว่าหมอวายโยก็ติดตามอยู่แล้วแหละถูกต้องไหมครับมันมีสิ่งที่มันแปลกไปก็คือไอ้ต้นขั้วมันไม่มีเลขบัตร ครับ ถูกต้องไหมฮะแต่ยังมีบาร์โค้ดอยู่ ครับ ไอ้ตรงนี้มันผิดกฎไหมในฐานะที่เชี่ยวชาญเรื่องของกฎหมายด้วย มันแยก 2 กรณีนะเมื่อวานเดี๋ยวใช้คำให้ถูกต้องกันก่อนก็คือการลงคะแนนใหม่นะ ลง ไม่ คะแน ใช่ นใหม่ การเลือกตั้งใหม่นะค โอเค รั ล บ งคะแนน เมื่อวานนี้มีการลงคะแนนใหม่ ครับ ซึ่งเขตที่มีการลงคะแนนใหม่ทั้ง 2 บัตรก็คือจริงๆทั้ง 3 บัตรเลยเนาะบัต ครั ร บ เขียวบัตรชมพูแล้วก็บัตรเหลืองเนี่ยคือเขตที่ 9 เขตที่ 15 หน่วยเลือกตั้งที่ 9 นะครับก็คือที่คันนายาวที่กรุงเทพนี่เองนะครับซึ่งจากที่สื่อมวลชนเห็นนะเนาะเท่าที่เข้าใจก็คือต้องให้เครดิตทาง The Standard ที่ท่านถ่ายรูปมาได้ เท่าที่ผมเห็นมีรูปเดียวเท่านั้นแหละนะครับจาก The Standard เนี่ยที่เป็นบัตรสีชมพูที่ถ่ายออกมาแล้วเห็นที่ต้นขั้วเนาะนะครับซึ่งต้นขั้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลสำคัญอยู่ 2 อัน คือเล่มที่กับเลขที่ไม่เหมือนกัน เล่มที่คือเลขที่บอกเล่ม ส่วนเลขที่คือเลขที่บอกใบ แต่ละใบ ครับซึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ 20 ใบ แต่ anyway ตอนก่อนหน้านี้นะ นี่ ครับ ใช่ไหมตามภาพ ใช่ โอเค ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเมื่อวันที่ 8 กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยบัตรสีชมพูอย่างที่เราทราบกันดีก็คือ มันจะมีรหัสเล่มที่และเลขที่ โดยที่ตัวบาร์โค้ดถ้าสแกนด้วยแค่โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยโหลดแอปสแกนบาร์โค้ดมาเนี่ยนะครับโหลดมาปุ๊บสแกนมันจะขึ้นเป็นรหัสตัวอักษรผสมกับตัวเลข แล้วมันตรงกับเลขที่คือตรงกับเลขที่บัตรตรงๆเลย ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 22 เนี่ยกกตก็เลยได้แก้ไข ด้วยอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหานะกับการทำลายบัตรเดิม ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบนะครับเขาก็ต้องพิมพ์ใหม่ แต่การที่เขาจะพิมพ์ใหม่นั้นน่ะเขาจะคงทำแบบเดิมทางที่ 1 หรือเขาจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นทางที่ 2 ซึ่งวิธีการที่เขาทำก็ค่อนข้างชาญฉลาด คือเขายังคงให้มีบาร์โค้ดอยู่ ครับ เวลามาสำแดงเวลาตอนขานคะแนนประชาชนก็จะเห็นแบบนั้น คงไม่ได้คาดหมายว่าจะมีใครไปสังเกตที่ตัว ต้นขั้ว ต้นขั้วนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าดูเผินๆแล้ว ตอนที่ขานคะแนนบัตรมันจะยังหน้าตา เหมือนเดิม ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นขั้วเนี่ยข้อมูลสำคัญเนี่ยมันหายไป หมายความว่าสมมติฐานที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับผมให้สัมภาษณ์ไปในรายการคุณจอมขวัญว่าทางที่กกตจะออกในวันที่ 22 ได้มีแค่ 2 ทางนะครับคือ 1 ใช้บัตรแบบเดิมกับ 2 คือทำบัตรแบบใหม่ ซึ่งถ้าทำบัตรแบบเดิม ผมในฐานะที่เป็นผู้เสียหายที่เป็นผู้ลงเลือกตั้งด้วยแล้วก็เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งคือประชาชนคนธรรมดาเนี่ย ครับ ที่กำลังจะไปฟ้องศาลเนี่ยนะครับเมื่อกี้เพิ่งเคาะกันใหม่ว่าจะเป็นวันพฤหัสนี้ที่ศาลอาญาคดีทุจริตนะครับที่แถวๆสภานี่แหละนะครับเวเนี่ยมันก็จะออกเป็นว่าคุณผลิตซ้ำคุณทำเหมือนเดิม ถ้าคุณใช้บัตรแบบเดิม แล้วผมมองว่าเป็นการกระทำกรรมใหม่ แยกต่างหากจากของเดิม ของเดิมเนี่ยมีการประชุมปรึกษาหารือและมีเจตนาเคาะที่จะผลิตบัตรออกมาให้สามารถ track ได้เนี่ยก่อนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันเวลาใดไม่มากดผมไม่ทราบเขาประชุมกันวันไหนนะครับแต่ผลที่เห็นออกมามีความเสียหายณวันที่ 8 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ถ้าผู้ใดร่วงรู้กระบวนการนี้ก่อน สามารถทำแบบเมื่อวานนี้นะครับที่มีผู้ไปสังเกตการณ์แล้วลองทำดูคือถ่ายทุกคนที่เดินเข้าไปเรียงจำนวนเข้าไปถ่ายบัตรทุกใบ มันแทบจะบอกได้เลยว่าบัตรใบเนี้ยของใครนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเสียหายมันเกิดขึ้น แล้วคุณยังดึงดันมีการประชุมกันใหม่ ตัดสินใจกันใหม่ เกิดการกระทำกรรมใหม่ขึ้นมา แล้วยังดึงดันจะทำแบบเดิม แบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำคนละกรรมกัน เพราะฉะนั้นเวลาศาลท่านจะให้ความกรุณาวินิจฉัยเนี่ยท่านก็จะต้องเรียงกระทงลง เช่น สมมติ
จำคุก 3 ปี ก็ต้องเป็น 3 บวกกับ 3 กลายเป็น 6 ครับ นะครับแบบนี้อันนี้คือกรณีที่ 1 ครับ ซึ่งอีกอันหนึ่งแล้วกันกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 คือเขาเปลี่ยนรูปแบบ ถ้าเปลี่ยนรูปแบบก็จะเกิดการตั้งคำถามว่าเปลี่ยนทำไม ถ้าของเดิมท่านยืนยันตามแถลงข่าวหลายครั้งหลายโพสต์หลายโพสต์ ครับ หลายประกาศ บอกว่าของเดิมสมบูรณ์แล้วดีแล้วชอบแล้ว แล้วเปลี่ยนทำไม แล้วการเปลี่ยนของบัตรสีชมพูเนี่ยมันย่อมทำให้ไม่สามารถ track ต้นขั้วได้ การเปลี่ยนเนี่ยมีบาร์โค้ดอยู่ใช่ แต่ว่าต้นขั้วไม่มีเล่มที่ไม่มีเลขที่ เพราะฉะนั้นจะมีรหัสประจำบัตรที่ไม่สามารถอ่านออกได้อยู่ในบาร์โค้ดเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ย่อมที่จะปิดกั้นกระบวนการสืบค้นความลับได้ แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำตั้งแต่แรก แปลว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนี่คุณประชุมกันเพิ่มอีกแค่แป๊บเดียว คุณก็สามารถออกแบบบัตรเลือกตั้ง เป็นแบบนี้ ที่มันรับได้นะครับตอนแรกผมคิดว่ากกตจะออกไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะเลือกมะเร็งหรือเลือกเป็นเอดส์นะครับแต่สรุปแล้วกกตเลือกทั้งสองทางนะครับเพราะว่าบัตรสีเขียวเหมือนเดิม เท่าที่ทราบคือเหมือนเดิมหมายความว่า มี QR code อยู่ มีการกระทำซ้ำการผลิตเดิมที่เป็นความผิดที่ผมกล่าวหาเป็นความผิดในบัตรสีเขียว และมีการยืนยันการกระทำว่าของเดิมนั้นไม่รอบคอบไม่ถูกต้องผิดกฎหมายในบัตรสีชมพูด้วยกกตเลือกให้ผมทั้งสองทางเลยนะครับส่วนบัตรสีเขียวเนี่ยผมขอตั้งข้อสังเกตเพิ่มนิดนึงอันนี้ยังไม่มีใครพูดก็คือบอกว่าบัตรสีเขียวถึงแม้จะเป็น QR code ครับ สแกนไปปุ๊บจะขึ้นเป็นชุดรหัสตัวเลขผสมตัวอักษร 5 หลัก ครับ จะไม่ตรงกับเล่มที่และเลขที่ แต่ 5 เลขนี้เนี่ยมีผู้ที่พยายามจะไปเข้าสมการทางคณิตศาสตร์ ผมเห็นมีผู้ที่เสนอเนี่ยน่าจะเป็นทาง PPTV เคยเสนอไปนะครับว่าสามารถเอาไปถอดรหัสนะครับแล้วทำเป็นเลขฐาน 36 ก่อน แล้วก็เรียงจากหน้าไปหลัง แล้วเอาเข้าสมการลีเนียร์แล้วมันจะออกมาได้เป็นชุดรหัสที่น่าจะสามารถบ่งไปได้ แต่ anyway ยังไม่มีใครที่จะสามารถชี้ชัดได้ แต่ก่อนหน้านี้ข้อมูลมันยังไม่เยอะ แต่เมื่อวานเนี้ยทางให้เครดิตทางท่านอาจารย์เรือบิน ท่านอาจารย์เรือบินท่านถ่ายไว้ครบทุกใบ ครับ พอท่านถ่ายไว้ครบทุกใบแล้วเนี่ยในหน่วยนั้นมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 308 คน ครับ 308 คน เพราะฉะนั้นต้องใช้เล่มทั้งหมด 16 เล่ม เพราะ เพราะว่า เล่มละ 1 เล่มมี 20 ใบ 16 คูณ 20 ได้ 320 หมายความว่าเล่มสุดท้ายจะมีรหัสเล่มซ้ำ8 ใบนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นจะมีซ้ำกันทั้งหมด15 ชุด 20 ใบ แต่จะมีอยู่ 8 ใบเท่านั้นที่ซ้ำกัน เราจะรู้ได้เลยว่ารหัสนี้คือของ 8 คนสุดท้าย ไม่ใช่เดอะสตาร์นะ ของ 8 คนสุดท้ายที่เดินเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง ซึ่งเขาก็รู้เพราะว่าตั้งกล้องกันไว้หมดแล้วว่ามี 8 คน ทีนี้ก็จะบอกว่าอัตราส่วนไม่ใช่ 1:20 ถูกไหมครับ ที่จะทายถูก แต่อัตราส่วนคือ 1:8 ในกรณีนี้ แต่ถ้าในบางหน่วยมีคนมาเลือกตั้ง 301 คนแล้วครับ ถ้ามาเลือกตั้ง 301 คน แปลว่าบัตรใบนั้นที่รหัสไม่ตรงกับใครเลย คือบัตรของคนนี้ ใช่ ใบสุดท้าย ก็จะรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามยืนยันว่าสีเขียวก็ไม่รับอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเมื่อวานนี้กกตก็ยังผลิตซ้ำในการกระทำความผิด เพราะฉะนั้นผมกำลังแก้ฟ้องเพิ่มเติมอยู่นะครับ โอเค ผมขอสรุปตรงนี้ได้ไหมฮะไอ้เรื่อง QR code ไอ้บาร์โค้ดเราเข้าใจแล้ว ไอ้ QR code พอดีอาจจะผมอาจจะถ้าผมผิดแก้ผมด้วยนะฮะความหมายคือว่าไอ้ QR code มันสามารถที่จะไปถอดรหัสใส่เครื่องใส่การคำนวณออกมา แล้วมันสามารถที่จะทำมาเป็นชุดข้อมูลที่มันเรียงกันได้ ถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะย้อนกลับไปถึงตัวบัตรเหรอครับ ยังไม่ใช่ครับ มีคนพยายาม พยายามทำเนี่ย แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น อ๋อยังไม่ถึงโอเค แต่ถ้าเป็นบาร์โค้ดสแกนปุ๊บ อันมันขึ้นเลย เลขที่บัตรเลย โอเค แต่ถ้าเป็น QR code บัตรเขียว สแกนปุ๊บ จะขึ้นเป็นรหัส 5 ตัว แล้วค่อยไป รหัส 5 ตัวนี้มีคนพยายามทำอยู่ ที่จะว่ามันจะไปถึงเล่มที่กับเลข เลขที่ ที่หรือไม่ แต่ไม่ต้องสนใจก็ได้ ท่านไม่ต้องสนใจก็ได้อย่างเมื่อวาน พอสแกนขึ้นมามี 5 ตัวนี้ ครับ มันจะมีไอตัวชุด 5 ตัวนี้เมื่อวานเนี้ทั้งหมด 16 ชุด 16 ชุดนั้นจะมี 15 ชุดที่ซ้ำกัน 20 ครั้ง 20 ครั้งโอเค แต่จะมีอยู่แค่ชุดเดียวที่ซ้ำกันแค่ 8 ใบ เราจะรู้เลยว่านี่คือ 8 คนสุดท้าย โอเค แต่ถ้าเหลือแค่ 301 จะรู้เลยว่าคนนี้คือคนสุดท้ายที่เข้ามา ก็แสดงว่าแบบนี้ก็ในมุมของหมอวายโยก็คือไม่รับ ไม่ อ รับ ยู่ดี ครับ ไม่รับอยู่ดี แต่ทำไมถึงคิดว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไม่โมฆะถ้ามันไม่รับ คือผมเห็นว่ากระบวนการความลับเนี่ยกับกระบวนการที่ศาลจะวินิจฉัยเนี่ยนะครับหรือพิพากษาให้การเลือกตั้งโมฆะเนี่ยอาจจะต้องย้อนไปดูต้นแบบก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 9/2549 นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าที่เราคุยกันว่ามีการหันดากออกมานะครับกกตจัด
การเลือกตั้งให้มีการหันก้นออกมาเนี่ยนะครับแล้วมันไม่รับเนาะมันไม่ได้เป็นเหตุผลนั้นเหตุผลเดียว แต่เหตุผลที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เอาไว้เนี่ยเหตุผลหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ของการบอยคอตการเลือกตั้งณเวลานั้น ที่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องมีตัวเลือกการเลือกตั้งจะต้องมีตัวเลือกไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามีพรรคเดียวในการลงเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ต่างกับเกาหลีเหนือหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วศาลท่านก็เลยมองว่าการเลือกตั้งในครั้งนั้นน่ะมันไม่เป็นการเลือกตั้งนะครับแล้วประกอบกับคูหาก็ยังไม่รับเสียด้วยนะครับจึงสั่งให้เป็นโมฆะมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องไม่รับอย่างเดียวแล้วสั่งแต่ในกรณีของการเลือกตั้งในครั้งนี้2569เนี่ยเรามีประเด็นเรื่องรับหรือไม่รับซึ่งกระบวนการในการรักษาความลับเนี่ยอาจจะถูกสั่งให้เป็นอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นให้ทำลายต้นขั้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในการเก็บรักษากระนั้นก็ตามผมก็ยังมองว่าผมยังหาทางออกไม่ได้ว่าศาลจะลงเวไหนที่จะรักษาความลับหลังจากนี้เพราะผมเนี่ยเขียนคำฟ้องเอาไว้แล้วชัดเจนว่ากระบวนการเปิดเผยความลับนั้นเกิดขึ้นณวินาทีที่ 1ในบัตรใบแรกที่มีการขานคะแนนเวลา 17 นาฬิกาตรงของวันที่ 8 กุมภาพันธ์เพราะถ้ามีคนที่รู้กระบวนการนี้ซึ่งมันต้องมีคนรู้กระบวนการนี้ถูกไหมครับไม่งั้นกระบวนการนี้มันจะถูกสร้างขึ้นมาได้ไงถ้ามีคนที่รู้กระบวนการนี้แล้วทำแบบทีมงานเมื่อวานที่เขาไปสังเกตความลับมันถูกเปิดเผยตั้งแต่วันนั้นแล้วถึงแม้คุณจะมาทำลายบัตรเลือกตั้งทำลายต้นขั้วหรือการแยกเก็บอย่างไรก็ตามความลับนั้นถูกเปิดเผยไปแล้วพี่เทพไทยมองกันในประเด็นนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปพักกล้าทำต่อคือไม่ คือผมเนี่ยเห็นว่าคือผมเนี่ยจับตาดูอยู่แล้วนะครับว่ากกตเนี่ยจะทำอย่างไรซึ่งหมอวโยก็พูดในทางเทคนิคผมเนี่ยพูดรวมๆก็เห็นว่าตอนแรกก็กล่าวว่าถ้าเขาใช้บัตรแบบเก่าอันนี้แสดงว่าทำซ้ำซากใช่ไหมย้ำทำไปอีกรู้ว่าผิดก็ทำถ้าทำแบบใหม่ก็แสดงว่าแล้วแบบเก่าแสดงคุณยอมรับว่ามันผิดแล้วคุณก็ไม่กล้าทำคุณก็ทำแบบใหม่อันนี้มาเจอกันตรงกลางพบกันครึ่งทางยังไงลบบนหัวท้ายยังดีอยู่มันเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะเอาเลขที่ด้วยความเคารพหมอมาอยู่นะเล่มที่เลขที่ไปซ่อนไว้ที่อื่นหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมที่ไม่อยู่ตรงต้นขั้วไม่ก็ไม่พิมพ์ไงก็ไม่พิมพ์ก็เหลือแต่บาร์โค้ดไงที่คุณชินเนี่ยได้ว่ามาสู้ขออนุญาตเสียมารยาทนิดนึงผมว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งท่านผู้หญิงเมื่อวานผมจำชื่อท่านไม่ได้ที่มีนักข่าวไปพยายามสัมภาษณ์ท่านที่ถามว่ายืนยันไหมคะยืนยันท่านพยายามยืนยันว่ามีเลขที่ของเล่มนะท่านพยายามยืนยันเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่ออาจจะมีที่สันว่าอาจจะมีบนสันอันนี้สันนิษฐานนะอาจจะมีบนสันก็ได้ไงแต่ว่าผมก็ดูว่าอันนี้แสดงว่าคุณยอมรับนี่ว่าไอ้ยันแรกมันบกพร่องมีปัญหาคุณเลยมาทำไมคุณไม่ยืนยันเนี่ยใช่ไหมคราวนี้เนี่ยถามว่าเป็นโมฆะหรือไม่เนี่ยคือบังเอิญว่ามันมีกูรูทางกฎหมายเนี่ย4 คนนะที่เห็นนะอย่างอาจารย์จรัญภักดีธนากุลก็ถือว่ากูรูทางกฎหมายนะท่านก็มองว่าถ้าไม่รับเนี่ยมันก็ขัดรัฐธรรมนูญอาจารย์วิษณุเครืองามใช่ไหมอาจารย์ธงทองจันทรางสุแล้วก็มีอีกคนคืออาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนคราวนี้อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยผมบอกว่าอาจารย์บวรศักดิ์ให้ความเห็นเนี่ยมันรับฟังได้ยากเพราะแกมีผลประโยชน์ทับซ้อนไงยังไงเพราะแกเป็นรองนายกรัฐบาลชุดนี้แล้วแกก็แล้วแกคั่วจะเป็นรองนายกต่ออีกไม่รู้จะมาคั่วอยู่ผมรู้อยู่แล้วแกคั่วอยู่จะมาล่ะอันนี้รับฟังไม่ได้แต่เมื่อเช้าเนี่ยผมฟังจากอาจารย์จรัญนะคืออาจารย์จรัญเนี่ยเป็นตุลาการที่วินิจฉัยการเลือกตั้งโมฆะเมื่อปี49แล้วแกบอกว่าไอ้49ประเด็นของแกก็คือว่าไอ้คนที่หันก้นออกเนี่ยนะแล้วก็แล้วแกบอกเห็นว่ากาให้ใครแสดงว่าไม่รับแกก็บอกว่าอันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีใครพิสูจน์ได้ว่าไม่รับสักใบหนึ่งเนี่ยก็เข้าองค์ประกอบก็คือไม่รับก็คือไม่รับไงแต่ว่าต้องให้รู้ว่าใครมีใครไหมแต่ผมเชื่อว่ามีคือผมว่าประเด็นนี้มันง่ายถ้าว่ารับหรือไม่รับเนี่ยนะผมว่าใครไปฟ้องแล้วก็พิสูจน์ให้ศาลเนี่ยพิสูจน์เลยเอามาดูแล้วก็ว่ารู้ไหมว่าเป็นของใครอะไรเงี้ยซึ่งผมเนี่ยใจผมเนี่ยผมอาจจะคือผมไม่ได้คิดอะไรนะกับพรรคที่สมัครเนี่ยนะที่ผมก็คิดว่ามันน่าควรจะเป็นโมฆะในความเห็นผมนะเพราะว่าเมื่อค้นหาว่าผู้ลงคะแนนเป็นใครลงยังไงได้เนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว85อยู่แล้วก็คือไม่รับคำว่าไม่รับเนี่ยผมก็ถือว่าขัดก็คือไม่รับไม่รับก็คือว่าขัดใช่ไหมแต่จะไปถึงตอนนั้นหรือเปล่าจะโมฆะหรือไม่เพราะหมอวายโยก็พูดชัดเจนว่าคิดว่าไม่น่าจะไปถึงโมฆะ
คุณเทพไทย คือ คิดเห็นยัง คือ ไง ผมเข้าใจไงว่าประเทศไทยมันมีปาฏิหาริย์ทางกฎหมายอยู่เรื่อยไง เดี๋ยวปาฏิหาริย์ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวมาฟังคุณเทพไทยเพิ่มเติมนะว่าปาฏิหาริย์ที่คุณพูดอยู่มันคือปาฏิหาริย์อะไร ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 กลับมาที่เรื่องของกล้าทำด้วยว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเขาพยายามที่จะสกัดกั้นกล้าทำไม่ให้ขยายฐานเสียงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานหรือเปล่าผลักให้มาเป็นฝ่ายค้านถ้ามาเป็นฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยเข้าทางพรรคประชาชนหรือเปล่าเพราะเขามีน่าจะมีข้อมูลเพียบเลยนะซึ่งพรรคประชาชนอาจจะนำเอาข้อมูลบางส่วนมาขยี้รัฐบาลหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric เรากันต่อนะครับยังอยู่กับคุณหมอวายโยแล้วก็คุณเทพไทยพูดคุยกันต่อแล้วคุณเทพไทย ครับ เมื่อกี้นี้ผมขัดจังหวะนิดนึงนะ ไม่เป็นไร ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้โมฆะไม่โมฆะมันมีปาฏิหาริย์ด้วยแหละ มันมีเขาเรียกเป็นปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย ยังไง คือถ้าหากว่าไม่โมฆะเนี่ยนะ ถ้าโมฆะมันก็มีมุมที่จะอธิบาย คือมันเอางี้เรื่องนี้สามารถที่จะอธิบายให้โมฆะก็ได้ ให้ไม่โมฆะก็ได้ ได้ก็กฎหมายไทยศาลไทยคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าสมมติจะตัดสินเอาฝ่ายจำเลยลงโทษนะ คุณก็เอาคำฟ้องของโจทย์มาอ่าน ถ้าหากว่าคุณจะยกคุณก็เอาคำฟ้องของจำเลยมาอ่าน อันนี้ก็เหมือนกันแหละ ก็ถ้าหากว่าคุณอยากจะให้โมฆะคุณก็เขียนให้นี่ให้มันเป็นโมฆะได้ถ้าไม่โมฆะก็มีเหตุผลอีกก็แบบหมอวายโยว่ามันก็มีเหตุผลอีกไงผมก็เลยเชื่อไงว่าประเทศไทยมันอยู่ที่ปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย ซึ่งอาจารย์วิษณุก็พูดอยู่บ่อยแต่ว่ายังไงความเชื่อของผมนะผมไม่ได้อคติว่าพอเห็นพรรคภูมิใจไทยชนะแล้วจะให้โมฆะไม่ใช่ คือผมเนี่ยเอาตรงๆก็คือว่าผมก็เห็นว่าเมื่อมันขัดรัฐธรรมนูญเมื่อขัดรัฐธรรมนูญก็เป็นโมฆะก็ไปเลือกใหม่คราวนี้เลือกใหม่นี่ผลที่ผมต้องการก็คือว่าผมอยากจะรู้ไงว่าถ้าเลือกใหม่แล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่รับตังค์ไปตอนเลือกตั้งอ่ะมันจะต้องเลือกต่อหรือเปล่าหรือต้องจ่ายใหม่ผมอยากจะวัดใจหัวคะแนน มันคนละงาน ก็แล้วแต่ไง มันคนละงาน ก็หัวคะแนนบอกให้งานยังไม่จบ มันไม่ ยังไม่จบงานไงยังขาดการต้องไม่ต้องจ่ายเพิ่มไง งานจบผมไม่รู้จ่ายไม่จ่ายนะ แต่ว่างานจบมันคืองานจบตอนกาแล้ว ก็นั่น เรา แหละ ออกมาคืองานจบแล้ว ถ้าชาวบ้าน จบแล้ว ชาวบ้านผมกาแล้วก็แดงว่าจบถ้าให้กาใหม่ก็ต้องจ่ายใหม่ใช่ไหมล่ะแต่หัวคะแนนบอกไม่เขายังไม่รับรองผลก็แสดงว่าจ่ายใหม่งานต่อเนื่องไอ้ผมอยากดูตรงนี้แหละ แล้วผมอยากจะดูว่าพรรคไหนที่มันไอ้พรรคอย่างใช้กระแสอย่างของหมอวายโดนี่ผมว่าเขาไม่กลัวหรอกจะมาเลือกเดือนละครั้งก็เขาก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้พรรคที่ใช้กระสุนดินดำเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าใครมันหากระสุนดินดำไปได้ขนาดนี้ผมอยากรู้แค่นั้นเองผม แต่ อยา สุ ก ดท้ายหมอวายโยก็บอกว่าเชื่อว่าไม่น่าจะโมฆะแล้วคุณเทพไทยก็เชื่อว่าไม่น่าจะโมฆะเหมือนกัน แต่ผมอยากให้โมฆะผมเชื่อว่าไม่โมฆะแต่ผมอยากเป็นโมฆะผมเข้าใจไหมล่ะเพราะผมอยากรู้ไง โอเคโมฆะไม่โมฆะมันไม่ได้อยู่ที่เราฮะสุดท้ายก็อยู่ที่กระบวนการยุติธรรม ใช่ กันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องรอติดตาม แต่ที่พูดคุยตรงนี้อย่างน้อยก็ได้เห็นมุมต่างๆ ให้เห็นว่ามันมีโอกาสที่จะโมฆะไม่โมฆะอย่างไรกูรูทางด้านกฎหมายออกมาหลายท่าน แม้แต่หมอวายโยเองก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกันนะ ใช่ เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเหมือนกันก็มองในเรื่องนี้อย่างไร คุณผู้ชมลองตัดสินดูแล้วต้องรอดูไปข้างหน้านะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลผมขอกลับมานิดนึงที่คุณเทพไทย ว่า ที่ผมโปรยไปนะครับผมบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่อยากจะให้พรรคกล้าทำมาเป็นรัฐบาลหรือเปล่า เพราะเขาไม่อยากจะให้พรรคกล้าทำเนี่ยขยายอำนาจไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือก็ตามเนี่ยบางพื้นที่เขาก็ขึ้นมา ใช่ ค่อนข้างแรงนะ โอเค ก็สกัดไปเลยให้ไปอยู่ฝ่ายค้านเลยซึ่งถ้าไปอยู่ฝ่ายค้านปุ๊บเนี่ยผมว่าน่าจะมีข้อมูลเด็ดๆนะให้ทางด้านของพรรคประชาชนด้วยนะฮะที่จะเป็นแกนนำของฝ่ายค้านอันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปหมอวายโยทำไมคิดว่า ก็เป็นเหตุผล ไม่คิดอย่างนี้ล่ะ ผมว่าภูมิใจไทยเขาก็มีเหตุผลที่จะไม่เอานะ ใช่ไง ผมคิดว่าครูใหญ่เนี่ยเขาไม่อยากได้ อ่ะ คือการจัดตั้งรัฐบาลคุณต้องยอมรับว่าอยู่ที่เหนือกว่าอนุทินมันมีอีกไม่ใช่อนุทินใหญ่สุดนะพรรคนี้นะมันมีเหนืออนุทินอีกนะครูใหญ่ครูใหญ่ไม่อยากจะได้พรรคกล้าทำ เพราะ ก็เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมไม่อยากลูกชายครูใหญ่เขาไม่อยากได้ไม่อยากได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รังสิมันต์โรมกดดันแน่อนุทินปลดคุณผู้กองแต่ตอนนั้นแล้ว
ลูกชายก็อยากให้ปลดอยู่แล้ว แต่ว่าก็ปลดไม่ได้ไงอันนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากได้2เนี่ยโอเคละมันจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างในบางเขตที่เคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาเพราะวันในที่ประชุมสสพรรคภูมิใจไทยมันจะมีสสบางคนขึ้นเสนอลุกขึ้นเสนอว่าสู้กันหนักไม่ควรจะเอามาอะไรเนี่ยไม่เห็นด้วยใช่ไหม3แนวทางการหาเสียงเนี่ยมันมาแนวทางเดียวกันเลยนะคือหมายความว่าถ้าคุณดูการเลือกตั้งปี66ครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีปาร์ตี้ลิสต์แค่2คนนะป๊อปปูล่าโหวตนอกนั้นสสเขตทั้งนั้นแล้วใช้วิธีการก็มาประเภทล็อกเป้ายิงทั้งนั้นมือปืนทั้งนั้นยิงแม่นใช่ไหมแล้วพอมารอบนี้เนี่ยคุณดูดิพรรคกล้าทำป๊อปปูล่าโหวตได้ 1% นะพอคะแนนป๊อปปูล่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์แกก็ได้แค่2คนแต่ว่าเขตแกได้ตั้ง56 คนเห็นไหมล่ะเหมือนกันไหมมาแนวเยกก็ไม่อยากได้อีกใช่ไหมแต่ว่าที่ผมเชื่อว่าได้เนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าคนอย่างผู้กองธรรมนัสเนี่ยไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมันไม่ใช่ตะเกียงไร้ไส้มีแบ็กอัพมีผนังทองแดงกำแพงเหล็กแสดงว่าต้องมีอาวุธลับต้องมีดีผมเชื่อว่าใครไม่เอาก็แล้วแต่นะจะไม่เอาผู้กองธรรมนัสเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายนะคนที่เคยโทรศัพท์บอกว่าผู้กองธรรมนัสนะพลิกขั้วมาเลือกคุณอนุทินให้เป็นนายกเนี่ยผมเชื่อว่าว้าวผู้กองธรรมนัสต้องมีคนนี้อยู่อย่างเดียวคนนี้ได้อยู่และสุดท้ายถ้าคนนี้บอกเฮ้ยต้องเอาธรรมนัสมันด้วยนะเว้ยมีคนนี้ด้วยเหรอฮะต้องมีอยู่แล้วไม่งั้นผู้กองธรรมนัสจะพลิกขั้วเลยคุณผู้กองธรรมนัสพลิกขั้วมาเชียร์คุณอนุทินกล้าหักหลังคุณทักษิณศาลตั้งต้นที่คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยมันอยู่ที่คุณธรรมนัสไม่ใช่อยู่ที่พรรคส้มนะเริ่มต้นตรงนั้นก่อนเริ่มต้นตรงนั้นพรรคส้มจึงมาโหวตไงถ้าคุณธรรมนัสไม่พลิกขั้วคุณสุชาติชมกลิ่นไม่เดินมาที่พรรคภูมิใจไทยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเรายังจะได้คุณชัยเกษมเป็นนายกไงอันนี้แหละแล้วคุณว่าคุณว่ากล้าเหรอถ้าก็มีคนยกหูโทรศัพท์ให้ช่วยนาทีสุดท้ายนะก็ผมไม่รู้ว่าผมเชื่อไงผมเชื่อนาทีสุดท้ายผมเชื่อว่ามีปาฏิหาริย์เชื่ออย่างนั้นใช่ไหมผมเชื่ออย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูนะครับว่าคุณเทพไทยนะจะแม่นขนาดไหนแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับความแม่นยำในการยิงกระสุนของพรรคกล้าทำแม่นมากลงในพื้นที่ผมมีครอบผมยังไม่เคยผิดเลยนะถ้าจะผิดรอบนี้แต่ว่าถ้าผิดรอบนี้เนี่ยผมถูกครึ่งนะคือน้ำเงินแดงเขียวตอนนี้แดงมาแล้วเหลือแต่เขียวผมลุ้นต้านเขียวมาเนี่ยผมได้เต็มเลยผมถูกเต็มโอเครอดูกันต่อไปนะฮะแต่ผมพูดถึงความแม่นยำก่อนที่จะไปที่คุณหมอวายโยนะครับก็คือเขาบอกว่าหลายพรรคก็แปลกใจนะฮะว่าการยิงกระสุนนะฮะไม่ว่าคุณผู้ชมตีความกระสุนว่าอะไรนะฮะว่าการยิงกระสุนของพรรคกล้าทำเนี่ยแม่นยำเหลือเกินเจาะพื้นที่บ้านใหญ่นะครับแล้วเจาะพื้นที่ในชุมชนต่างๆของเขตของเพื่อไทยเนี่ยหลายเขตเหมือนกันที่แม่นยำเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมทำให้เกิดแผนคุมกำเนิดขึ้นมาเขาเลยคิดเนี่ยว่าเกิดแผนคุมกำเนิดขึ้นมาไม่ให้พรรคนี่มันใหญ่ไปกว่านี้ที่ผมถามประเด็นเนี้ยว่าทำไมเขาจะคุมหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติมาร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เท่ากับไม่ได้คุมหรือเปล่าคุมกำเนิดเขาคือจริงๆเขาอาจจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นพรรคอันดับ1ก็ได้คือจริงๆเนี่ยเขาเหมือนกับหมอว่าโยว่าเมื่อกี้จริงๆเขาแบ่งพื้นที่กันทำมาก่อนโอเคคุณไปดูภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือเนี่ยเขียวปึ๊ดไปเลยเห็นไหมน้ำเงินไม่มีมันมีบางเขตที่มีปัญหาคุณต้องรู้ดิเมื่อก่อนมันหัวกันไอ้เขตทับซ้อนนะถ้าคุณจำได้นะถ้าเขตทับซ้อนปั๊บเนี่ยนะลงไม่ได้ที่มากันเป็นยกเป็นขยงนะอย่างกลุ่มสุชาติชมกลิ่นมาแล้วเขตมันทับซ้อนเอาชื่อก็ได้ไม่ได้เสียหายนะอย่างคุณยศสิงห์อย่างเงี้ยก็ไปอยู่พรรคกล้าทำอย่างเขต5นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาได้หมอสุธรรมจริตงามมาแล้วก็ไอ้คนเดิมก็คือโกเช้านะสมศักดิ์แสงอริยกุลเนี่ยไม่ได้ลงแกก็พาไปลงพรรคกล้าทำแล้วก็สุดท้ายพรรคกล้าทำควาดหมดเลยมันอาจจะเคืองตรงนี้อยู่บ้างไงแล้วคุณเห็นไหมไอ้ตอนที่คุณอภิสิทธิ์บอกไม่เอาพรรคกล้าทำใช่ไหมแล้วคุณเทงก็บอกว่าไม่เอาพรรคกล้าทำคุณธรรมนัสก็โทรไปโอดครวญกับคุณอนุทินว่าเนี่ยเขาเทผมทั้งนั้นไม่มีใครเอาผมเลยคุณอนุทินบอกถ้าไม่มีใครเอาก็มาอยู่กับผมดิเห็นไหมเมื่อก่อนนี่ก็ดีกันไงคุณแต่ว่าพอ193มันรอเลือกได้ไงคุณโอเคแต่ผมเสริมนิดนึงเชิญฮะถ้าเราตัดเรื่องความเชื่อออกไปแล้วเราดูตัวเลขทางการเมืองนะครับผมคิดว่าตัวเลข300เนี่ยมันเหมือนกับจะแข็งแรงเนาะแต่ว่าพรรคอันดับ1เนี่ยมัน190กว่านะครับพรรคอันดับ2เนี่ยมัน70กว่าส่วนพรรคอันดับ3เนี่ย6นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันแทบจะเป็นเหมือนการจัดตั้งรัฐบาลด้วย2พรรค
พรรคที่เหลือเนี่ยเป็นพรรคที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบเฉยๆนะครับแต่ไม่สามารถที่จะค้ำจุนการตั้งรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นตัวเลข 300 มันดูเหมือนจะเยอะก็จริงนะครับว่าใครจะขาดประชุมเกิน 50 เนี่ยโหมันน่าจะยาก แต่ว่าลองคิดดูดีๆว่าถ้าแค่พรรคเพื่อไทยเนี่ยขอจัดประชุมพรรคกันสักครั้งหนึ่งในวันที่มีการโหวตกฎหมายของทางคณะรัฐมนตรีที่ส่งเข้ามาเนี่ยแล้วเสียงไม่พอแล้วเจอฝ่ายค้านล้มเนี่ยก็คือ 300 เนี่ยมันหัก 70 กว่าเนี่ยมันต่ำกว่า 250 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันดูแค่ตัวเลข 300 ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลโดยการที่ให้เพื่อไทยเนี่ยมาขย่มหรือว่ามันขี่คอไว้ได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าจำเป็นจริงๆที่ต้องเอาพรรคอันดับ 3 ที่มันมีความแข็งแรงมากกว่าพรรค6 เสียงเนี่ยเข้ามาคอยที่จะคานอำนาจกันในฝั่งรัฐบาล ซึ่งต้องเป็นกล้าทำ ต้องเป็นกล้าทำเท่านั้น ประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ด้วย ไม่พอเนี่ยครับ20 เสียง ใช่ไหม ไม่เต็ม ไม่ได้ก็ต้องกล้าทำเพราะฉะนั้นคุณหมอวายโยก็ยังคิดว่าน่ากล้าทำน่าจะมาสุดท้ายเขาต้องเอากล้าทำมา ผมคิดว่ายังไงต้องจบเหมือนที่ท่านเทพไทยว่าก็คือว่าต้องเป็นน้ำเงินแดงเขียวนั่นแหละ อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคือข่าววันเสาร์ที่ออกมาใช่ไหมฮะที่บอกว่าปิดดีลเนี่ย300 เสียงแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ300 เสียงนี่คือการคาดการณ์นะฮะหนึ่งในนั้นคือเสรีรวมไทยนะเสรีรวมไทยก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะประกาศชัดแล้ววันนี้บอกไม่ร่วมรัฐบาลนะใครโกงเจอกูแน่นี่นะฮะในสิ่งที่คุณเสรีบอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก300มันจะเหลือ299ใช่ไหมตามสมมติฐานแต่ทีมงานของเราผมบอกว่าเอางี้ไปแกะเลยว่าที่ออกมาเป็นข่าวที่เขาไปเชิญมาเนี่ยมีกี่พรรคจริงๆรวมกันแล้วมันได้291เสียงนะฮะ291ที่หน้าสื่อที่มีการไปเชิญมานะพรรคเล็กพรรคน้อยนะที่ชัดเจนแล้วมันได้291นะครับและล่าสุดครับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคโอกาสใหม่เปิดเผยว่าพรรคโอกาสใหม่ชัดเจนแล้วว่าจะร่วมสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้น291บวกอีก1เป็น292เดี๋ยวไปดูออนไลน์กันต่อตอนนี้นะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์กับคุณหมอวายโยกับคุณเทพไทยนะครับที่สำคัญคุณผู้ชมครับเสื้อที่คุณธรรมนัสใส่ที่ไปดูแสงเหนือนี่โอ้โหถล่มทลายตอนนี้ไวรัลมากเลยนะครับโครมฮาร์ดใช่ไหมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ในเสื้อโครมฮาร์ดเขากำลังจะสื่ออะไรหรือเปล่าเจอกันในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงประเด็นที่คุณหมอวายโยเคยพูดว่าโอ้ยเราจะเอาอะไรรับประทานกันดีเศร้าเหลือเกินพูดคุยกับคุณโรมและคุณเอิร์ธนะฮะเจอกันในออนไลน์ทีวีขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android เมื่อกี้ต้องพูดใหม่ไหมครับ กลับมากันต่อครับ ถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองนะครับหรือว่าหมอเก่งหมอวายโยนี่นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายกฎหมายคุณผู้ชมครับแล้วก็นักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชครับนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์ฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับสามารถโหวตเข้ามาได้เราถามท่านนะครับคุณคิดว่า44สสของพรรคส้มจะรอดหรือไม่รอดไม่แน่ใจคุณลองแสดงความคิดเห็นมาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมจะเรียนถามคุณหมอวายโยนะครับในประเด็นนี้44สสว่าแนวทางต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับว่ามันจะสามารถที่จะมีทางออกอย่างไรบ้างความเป็นไปได้จะเป็นอย่างไรถ้าสมมติเกิดนะสมมตินะผมไม่รู้นะสมมติเกิดไม่ได้ไปต่อทางด้านของพรรคมีการวาง strategy หรือกลยุทธ์ในการส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นต่อไปอย่างไรนะครับแล้วใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปเพราะว่าคุณเท้งก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน44สสตรงนี้ด้วยนะครับคุณเทพไทยเราพูดคุยกันต่อหมอวายโยเราพูดคุยกันต่อเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลคุณผู้ชมครับเอาเสียงที่มีการออกมาแถลงข่าวชัดเจนและมีการเปิดตัวชัดเจนดีกว่านะทางทีมงานเราขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้วิเคราะห์จากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะได้ไหลต่อไปนะครับทั้งหมด291เสียงที่เราทำมาคือมีการเปิดตัวอย่างชัดเจนคุณเทพไทยหมอวายโยก็คือมีการเปิดตัวชัดเจนว่าทางภูมิใจไทยนะเรียนเชิญนะหรือเขาจะมาหาอะไรผมไม่รู้เอาเป็นว่านี่ฮะ ที่เปิดหน้า กันชัดเจนมีพรรคอะไรบ้างและแน่นอนพรรคใหญ่ๆก็มีเพื่อไทยพรรคเดียวมีไทยสร้างไทยด้วยเหรอที่ใช่ฮะไทยสร้างไทยก่อนหน้านี้ด้วยฮะหมอวายโยใช่ครับไทยสร้างไทย2 เสียงนะครับแล้วก็แน่นอนภูมิใจไทย193เพื่อไทยคุณหญิงลาออกไปแล้วอย่างนี้ใช่คุณหญิงลาออกไปแล้วครับคุณหญิงลาไปก่อนหน้านี้ใช่ครับแล้วก็มีพรรค
มันตัวเล็กเหลือเกินผมมองไม่ เนี่ยที่ผมสงสัยนะไอ้พรรคอื่นเนี่ยผมไม่ได้ติดใจแล้วพรรคเด็กไอ้พรรคคนละเสียงนะ หนึ่งเสียง แต่ว่าที่ผมสงสัยเนี่ย2 พรรคติดใจมากนะ พรรคไหนฮะ หนึ่งพรรคคุณหญิงไทยสร้างไทย ฮะ ผมก็เข้าใจว่าคุณหญิงเราวันก่อนไปออกกับคุณหญิงนี่แหละ อ่าฮะ ผมก็บอกว่าแหม่พอเคาะกะลามากันตมเลยนะ คุณหญิงสะดุ้งโยงเลยทุกนี้ว่าของฉันไม่นะของฉันไม่นะ คือผมก็เข้าใจว่าพรรคคุณหญิงเนี่ยนะ เหตุผลที่แกบอกว่าแกเข้าไปเนี่ยเพราะไปขับเคลื่อน เรื่องกฎหมายปราบทุจริตคอร์รัปชัน 2 เสียงเนี่ยเหรอฮะ 2 เสียงนี่แหละ แกบอกว่าไปเจรจาไปต่อรองกับรัฐบาล ผมก็บอกว่าโอ้คุณหญิง ถ้าหากว่าคุณยังจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันรัฐบาลนะในสภาชุดนี้นะมันยากเพราะสภาชุดนี้มันรับปากก็จริงแต่มันได้มาโดยการซื้อเสียงเท่านั้นแหละ 80%ผมบอกเลยนะ 80%ซื้อเสียงมา ลงทุนกันคนเขตละ60 ล้าน แล้วมันจะมาซื่อสัตย์สุจริตบ้าอะไรล่ะ ลงทุน50 ล้านมากินเงินเดือน4 ล้าน 8 4 ปีเนี่ยเหรอใช่ไหมมันต้องโกง มันต้องคอร์รัปชันมันถอนทุนคืน ลงทุนเขตละ50 ล้านมันต้องถอนทุนเป็น1,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เป็นไม่ได้เลย ที่พรรค ไอ้สองเสียง จะ อะผมก็ว่าอย่างนั้นนะแกบอกว่าคุณเทพไทยอยู่ข้างนอกจะขับเคลื่อนนี่อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ผิดหวัง อีกพรรคหนึ่งนะ คือ พรรคประชาชาติ พรรคประชาชาติซึ่งไม่มีคุณใครทวีไปด้วย แต่ว่าทวีไม่มา ไม่มาตอน ทวีเห็นด้วย ทวีสส แล้วคุณดูคุณทวีนะฟาดพรรคภูมิใจไทยนะที่ดินเขากระโดงอะไรโอ้โหมาโอ้โหตลอดเวลานะอันนี้ผมเข้าใจว่าพรรคประชาชาติเมื่อพรรคแม่ไปแล้วเนี่ยพรรคลูกก็ต้องตามไปด้วยก็คือพรรคเพื่อไทยนี่ผมเข้าใจ แต่ว่าไม่เห็นจะจำเป็นนะ ฮะ คุณวางตัวเป็นกลางก็ได้อิสระก็ได้ เข้าไปอายคุณไม่ใช่อะไรหรอก คุณทวีก็ดีกับผม สุการโนก็ดีกันแหมมันมีศักดิ์ศรีหน่อยแล้ อั วน นี้สื่อสารไปนะฮะ สื่อสาร โอเค แล้วได้5 คนนี่มันจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีละคนหรือเปล่าก็ไม่ได้อีก เพราะมันคือประมาณสัก10 เสียงถึงจะได้รัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมฮะ แล้วไปแขวนอยู่ทำไม ก็บวกกัน74 เป็น 79 อ๋อ ไง นี่เอาไปอาศัยอยู่ในโน้น พักพี่พักน้อง เอาไปมิกกันกับ ไม่รู้หมอวายโยพูดถูกแล้วเดี๋ยวทวนนิดนึงนะคุณผู้ชมเพื่อไทย 74 พลังประชารัฐ 5 แล้วก็ประชาชาติ 5 นะครับ แล้วก็จะมีพรรคเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีพรรคเพื่อชาติไทย 2 พรรคเศรษฐกิจนี่คือ 3 เสียงใช่ไหมครับ 3 เสียงนะครับ แล้วก็ไทยสร้างไทย 2 แล้วก็มีพรรคอื่นๆอีกพรรคละ1เสียง พัก เสียง ก่อน 1 คุณหญิง เสียง หน่อยคือพักที่ได้จับฉลากได้เบอร์ 2 ใช่ไหม ใช่2 เสียงนั่นแหละเบอร์ 2ไอ้พรรค จ นี้ ริง ๆ วิธีการแก้ไขกกตไม่ได้ยากเลย ยังไง คือเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะตั้งแต่เลือกตั้ง 62 ครับ 66 แล้วก็ครั้งนี้นะครับที่ว่าพรรคที่จับฉลากได้เลขตัวเดียวเนี่ยหรือว่าเอาเป็น 10 ต้นๆก็ตามเนี่ยที่มันไปซ้อนกับสสเขตเนี่ยที่อาจจะมียิงกระสุนอย่างที่ท่านเทพไทยว่าเนี่ยวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือว่าก็เอาสถิติมาวางเลยว่าเขตไหนที่มีผู้สมัครมากที่สุดเท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่เกิน 20 แม็กซิมัมสุดคือเบอร์ 20 เพราะฉะนั้นนะถ้าจะเอาให้เซฟนะครับ 21ไปอ่ะ เบอร์ของปฏิลิสต์เนี่ยให้เริ่มที่เบอร์ 31 ไปเลยก็จบแล้วก็รันไปดิ3-1-3พักแรกที่จับอะเลขที่จับได้คือ 31 แล้วค่อย 32 33 แล้วก็ไล่ไปแค่นี้ก็จบละ มันจะได้ไม่ต้องถ้า ไม่ซ้ำกัน ตอนนี้พรรคเบอร์เดียวมันได้เปรียบตอน มันจะ กลา ยิ่ ง งชัดเจนว่าแล้วเสร็จแล้วก็จะแล้วใช้บัตรใบเดิมด้วยนะ ให้มีเลข 1 เหมือนเดิม จะได้เก็บสถิติได้ด้วยว่ามันมีบัตรเสียไอ้คนกาเบอร์ 2 ก็ยังไปกาเบอร์ 2 ในบัตรพรรคอยู่ดีก็ได้เห็นกันชัดๆไปเลย ผมคิดว่าใช้สติปัญญาเล็กน้อยเท่านี้เองก็สามารถออกแบบแล้วก็พัฒนาได้แล้ว ไม่ผมว่านะถ้าหากว่าใช้วิธีการคำนวณนะ ไม่ใช้สูตรแบบสมัยลุงตู่นะคือลุงตู่ตอนนั้นเสียงเขาปริ่มน้ำพอเสียงปริ่มน้ำมันได้ไม่เกิน251มันก็พยายามที่จะตะแบงเอาพรรคเล็กขึ้นมาเพื่อให้ครบ251เราคิดแบบปัดเศษไง ครับ ปัดเศษกันพอปัดเศษมันเป็นประเพณีปฏิบัติไงมาถึงนี่ก็ปัดเศษกันหมดเลยไงบางคนได้100,000 กว่าบาทโทษ100,000 กว่าคะแนนเองเฉลี่ยมันต้อง300,000ไงปัดเศษหมดเลยไอ้พวกนี้พวกสสปัดเศษไงผมว่ามันควรจะเลิกเมื่อก่อนเนี่ยปี40รัฐธรรมนูญปี40นะเขาตั้งพื้นนั่นนะขั้นต่ำไว้ 5% นะคือถ้าไม่ได้ 5% เขาไม่คิดให้ตัดทิ้งไปเลยพรรคชาติไทยเมื่อก่อนนะเกือบร่วงอ่ะเพราะว่าคะแนน 5% ก็ไม่ได้น้อยนะพอหลังจากนั้นก็บอกว่าสูงเกินไปเขาก็เลยบอกว่าเอาตามความเป็นจริงได้ 1% ก็ได้1 คนอะไรเงี้ยนะพอมานี่ไม่ถึง 1% แต่ว่าปัดเศษเนี่ย นี่ไง นี่แหละพวกปัดเศษไอ้พวกเนี้ยเป็นภาระ
ใครจะด่าผมก็ด่าไปพรรคเล็กผมไม่สน อันนี้ หรก คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมสูตรตั้งรัฐบาลคุณอนุทินที่เราขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้291นะฮะแล้วก็ต้องรวมของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ด้วยนะฮะอีก1 เสียงเป็น292นี่เพิ่งประกาศมาเมื่อสักครู่นี้เราทำอินโฟไม่ทันนะฮะแต่ไม่เป็นไร292ซึ่งในนี้ถ้าสังเกตนะฮะยังไม่มีพรรคของคุณกังฟูใช่ไหมยังไม่มีของคุณกังฟูคุณกังฟูวันที่มารายการเนาะที่มารายการก็ยังบอกว่ายังไม่มีการติดต่อไป แล้วก็แสดงว่าพรรคอันดับ 3 ไม่ใช่พรรค6 เสียงด้วยนะพรรคอันดับ 3 เป็นพรรค 5 เสียง 5 เสียง ณตอนนี้คือ5ใช่ถ้าตามที่มีข่าวว่ามีการเชื้อเชิญนะ ก็พรรคพลังประชารัฐ ใช่มีการเชื้อเชิญเนี่ยถ้าตามนี้นะครับเราเอาเฉพาะแค่เชื้อเชิญนะครับ อันนี้คือเอาเสรีรวมไทยออกไปยังครับ มีเสรีรวมไทยในนี้ไหมเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีเนาะ ไม่มี อ๋อโอเคเราเอาเสรีรวมไทยออกไปแล้วเนาะโอเคเพราะเสรีรวมไทยเขาชัดเจนแล้วเขาบอกว่า 291ไม่มี อ่า ใช่ โอ ไม่ เค มีเสรีรวมไทย แล้วก็มี โอกาสใหม่เป็น 292ถ้าจะบวก 292 ของคุณกังฟูก็เป็น 298 ใช่เพราะมี 6 ถ้าบวกของคุณกังฟูนะแต่คุณกังฟูยังไม่มีการออกมาแถลงหรือว่าไม่มีการจับมือ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราเช็คเวลาเราทำเขาแค่เฉพาะเป็นข่าวจริง ๆ คือมีการเชื้อเชิญก็คือตามนี้ ผมมี นะครับ ข้อ ก็คืออย่างที่คุณหมอวายโยบอกแหละบอกว่าเฮ้ยต่อให้300 เสียงก็ตามเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพความหมายคือถ้าเพื่อไทยดึงออกมาก๊อกเดียวปุ๊บนี่ร่วงหมดเลย แล้วจริงๆต้องนับเพื่อไทยเป็น79ด้วยเนาะผมคิด อ๋อโอเคนับ70ใช่เพราะว่าถ้าสมมติเพื่อไทยไปประชาชาติก็คงจะไปตาม ใช่ สมมตินะ ก็อาจจะมี 79 จัดประชุมแล้วก็อาจจะมีเสวนาอะไรที่มันร่วมกัน อันนั้นก็หนา ถือว่า นะพี่เทพไทยนี่ที่หมอวายโยวิเคราะห์ก็จริ ค ง รับคือของกังฟูอ่ะไทยกังฟูอ่ะนะไทยรวมพลังอะไรนะ ไทยรวมพลัง ไทยรวมพลังอะไรของกังฟูอ่ะคือที่มันช้าอยู่เนี่ย เพราะ เพราะว่าฐานเสียงเขาอยู่อีสานใต้ไงฐานเสียงเขาอยู่อีสานใต้มันก็ไปทับซ้อนกับพรรคภูมิใจไทยยังไงมันก็ต้องเล่นท่าหน่อยก็ต้องมันก็ต้องอย่าระหว่างเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งมันก็ฟาดฟันกันบ้างแหละกระทบกระทั่งกันบ้างแหละเขาจะไปโอเคอย่างง่ายดายได้ยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะ ก่อนหน้านี้นะฮะในช่วงของทีวีคุณเทพไทยวิเคราะห์ไปแล้วบอกว่าอาจจะมีพลังบางอย่าง หรืออาจจะมีอาวุธลับบางอย่างของท่านร้อยเอกธรรมนัฐที่อาจจะทำให้ท้ายสุดมาร่วมรัฐบาลได้ถูกต้องไหมฮะหมอวายโยก็มองว่ายังไงเนี่ยพรรคกล้าทำก็คงจะต้องมาร่วม เพราะไม่อย่างนั้นเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยมันปริ่มน้ำมากแล้วอันตรายมากถ้าเกิดมีการดึงถอนออกมาจากพรรคเพื่อไทยงั้นเกิดคำถามสมมติเกิดไม่ได้ร่วมจริงๆนะผมมองข้ามจอดนะสมมติเกิดไม่ได้ร่วมจริงๆพรรคกล้าทำออกมาแล้วพรรคกล้าทำมาเป็นฝ่ายค้านจริงๆอ่ะมันจะดีต่อฝ่ายค้านไหม ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีต่อฝ่ายค้านนะเนาะแต่ว่าคิดว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยในพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพรรคส้มก็ช็อกมิ้นไปหลายรอบอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่หลายท่านบอกไปว่าการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำโดยการสมัครใจนะครับมันเป็นการศึกษาการทำงานภาคบังคับนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องทำงานร่วมกันไปแต่ถามว่าดีไหมเนี่ยถ้าวางกันในแม่ของการเมืองมันต้องดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเสียงฝ่ายค้านเพิ่มขึ้นเสถียรภาพของทางรัฐบาลเนี่ยอ่อนลงแล้วก็อย่างที่ท่านเทพไทยบอกกันแล้วว่าข้อมูลจากทางคุณธรรมนัฐเองหรือว่าทางพรรคกล้าทำเองเนี่ยที่ไปร่วมรัฐบาลกับทางสีน้ำเงินมาอยู่พอสมควรเนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลเชิงลึกอยู่เนาะก็อาจจะคาดหวังกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากพรรคกล้าทำได้พอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่รัฐบาลอนุทินก็ต้องพึงตระหนักไว้ด้วยเหมือนกัน ว่าไม่อยากจะให้พรรคกล้าทำไปเป็นปล่อยเสือเข้าป่าเมื่อปล่อยเสือเข้าป่าไง เป็นไปได้ ใช่ไหมก็เป็นไปได้ แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยว่าพรรคฝ่ายค้านจะกี่พรรคเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ คือฝ่ายค้านนี่เขาไม่ต้องการเอกภาพอยู่แล้ว คือใครที่ยังไม่ได้ร่วมรัฐบาลไม่ได้ร่วมรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านเพราะฝ่ายค้านต่างคนต่างทำงานก็ได้ก็ไม่มีปัญหาต่างคนต่างค้านก็ได้มันไม่ใช่รัฐบาลต้องมีเสถียรภาพต้องสามัคคีกันใช่ไหมนะถึงจะเป็นรัฐบาลแต่ฝ่ายค้านเนี่ย3 พรรค 4 พรรคต่างคนต่างทำงานก็ได้อะไรที่ร่วมกันก็มาทำงานร่วมกันอะไรที่มันแตกต่างกันก็ต่างคนต่างค้านต่างคนตรวจสอบก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้ากล้าทำไปเป็นฝ่ายค้านก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะเขามีข้อมูลเนี่ยคือการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเอาหลักๆนะหลักๆเลยคีย์สำคัญนะคือการประชุมกันแบ่งเวลาในการอภิปรายนั่นเองถูกไหมฮะไม่มีการแชร์ข้อมูลกันมีแชร์ข้อมูลไหมสมมติแบบเฮ้ยจะอธิบายแบบที่ผ่านมาไม่ค่อยเลยอ๋อเหรอฮะใช่ครับถึงแม้ว่าอย่างในยุคแรกๆเนี่ยยิ่งตอนที่พวกผมเข้ามาตอนแรกสุดคือปี62เนี่ยมันก็จะมีกรุ๊ปไลน์ของพรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ค่อนข้างเข้มแข็งเนาะแต่ก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันอาจจะต้องทำงานกันแบบใหม่ก็คือคุณมงคลกิจนะครับที่2 เดือนมาอยู่ฝ่ายค้าน
อีก2 อาทิตย์กลับไปเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับอีก3 วันกลับไปเป็นฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราจะแชร์ข้อมูลกันเนี่ยมันก็เลยอาจจะต้องมีความระมัดระวังหรือมีความรัดกุมมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าได้บทเรียนจากอาจารย์เต้นะครับพระราม 7ที่ได้สอนพวกเรามาว่าวิธีการทำงานพรรคร่วมฝ่ายค้านที่แท้จริงมันควรจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคุยกันเวลาอภิปรายเนี่ยอาจจะมีการพูดหัวข้อกันบ้างนะครับเพื่อที่เวลาจะจัดหัวข้อผู้อภิปรายมันจะได้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเวลาข่าวมันออกเนี่ยเช่นจะเอาให้ออกข่าวเช้าหรือจะเอาออกข่าวบ่ายหรือออกข่าวเย็นเนี่ยมันจะได้เป็นแคตตากรีเดียวกันแล้วมันก็จะได้มี impact ไปสอดคล้องไปด้วยกันแต่ไม่แทบจะไม่ได้มีการแชร์ข้อมูลกันอยู่แล้วแต่ถ้ากล้าทำมาอยู่คือถ้า3 พรรคมาอยู่กล้าทำมาอยู่เนี่ยคือคนก็วิเคราะห์ว่ามันจะทำให้การทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยมันดุเดือดมันเข้มข้นขึ้นแล้วรัฐบาลทำงานยากขึ้นเพราะว่าเกมนอกสภาพรรคกล้าทำเขาบอกว่ามีความเชี่ยวชาญกล้าทำก็โอเคอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าคือเอาอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่พวกรุ่นใหม่เนี่ยพวกนี้ก็หาประเด็นเก่งไงหาประเด็นเก่งแล้วก็อย่างพรรคประชาธิปัตย์รอบนี้คุณอภิสิทธิ์เข้าไปเองใช่ไหมเขาก็เก๋าอยู่แล้วเรื่องเซียนอยู่แล้วเรื่องการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะจนเขาพูดว่ารัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่ถ้าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอายุไม่ยาวทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเวลา2 พรรคนี้ก็ทำงานกันประสานกันผมว่าเขาไม่ยากเพราะว่าจุดยืนความคิดไม่ต่างกันมากนะ2 พรรคนี้นะแล้วก็ผู้กองธรรมนัสเขาก็มีข้อมูลเชิงลึกก็มีอะไรเขาก็อาจจะอะไรที่เขาไม่สันทัดเขาก็อาจจะแชร์ข้อมูลกันก็ได้ในบางเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านมันก็น่ากลัวไงแต่ว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลเนี่ยนะที่ผ่านมานะตั้งแต่ผมเล่นการเมืองมา20 ปีเนี่ยมันไม่เคยล้มด้วยมือของฝ่ายค้านเลยไงมันเพียงแต่ว่าพอฝ่ายค้านให้ข้อมูลฝ่ายค้านเปิดแผลนะมันทำให้เสียงข้างนอกประชาชนเชื่อข้อมูลฝ่ายค้านเห็นด้วยกับเพื่อนฝ่ายค้านมันก็กดดันรัฐบาลก็ไปไม่รอดมันก็เจ๊งไงมันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า3 พรรคนี้แม้ว่าต่างคนต่างมานะแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าพอมีข้อมูลอะไรดีไปแค่ไปพูดแล้วมันแชร์กันไปไวรัลข้างนอกสภาเนี่ยมันก็ทำให้รัฐบาลล้มได้ไงที่ผ่านมาพรรคประชาชนเขาก็โดดเด่นเรื่องของการออกมาแล้วก็ตีแผ่เขาหาข้อมูลเก่งไงเด็กๆพวกนี้เขาท่องโซเชียลก็หาข้อมูลเก่งกับซอกแซกมาไงแล้วก็มาเจอกับมืออภิปรายแบบมือนำเสนอแบบของประชาธิปัตย์ของคุณอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วมุมอื่นข้อมูลเชิงลึกผู้กองธรรมนัสแต่เก็บข้อมูลอะไรเราไม่รู้ไงเดี๋ยวมาผมก็ถามให้คุณกลับมาจากดูแสงเขียวแล้วจะไปถามคุณธรรมนัสทำไมให้คุณไงไปหาแสงเขียวอยู่เอางี้เดี๋ยวผมเจาะลึกเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปประเด็นเรื่องของ44 สสกับหมอวายโยนะครับพี่เทพไทยถ้าพูดถึงภูมิใจไทยยกกระทรวงเกษตรให้กับเพื่อไทยอย่างที่มีข่าวออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้คุณพิเทพไทยมองไงครับว่ามันเป็นเกมของภูมิใจไทยที่จะให้เพื่อไทยไปซัดกับคุณธรรมนัสไปรื้อกระทรวงเกษตรออกมาเพื่อที่จะให้รากฐานที่ร้อยเอกธรรมนัสวางเอาไว้เนี่ยมันถูกทลายลงเป็นไปได้ไหมครับคือถ้าหากว่าคุณยึดกระทรวงเกษตรมาแล้วคุณจะเอาเองทั้งหมดเนี่ยนะใครมันจะให้ล่ะเขาก็ให้พรรคอื่นบ้างใช่ไหมล่ะเมื่อคุณแม่คมนาคมพรรคเพื่อไทยจริงๆอาเจกผมเขาก็ถนัดเรื่องคมนาคมไงแต่ว่าเมื่อคุณไม่ให้คุณก็ต้องเอาเกษตรมาให้เขาพอให้เกษตรก็ท่านสมศักดิ์ผมอีกแกก็เก่งเรื่องโคล้านตัวไงเพราะงั้นแกก็อยากจะได้กระทรวงเกษตรไงไอ้ที่คุณธรรมนัสบอกว่าคอยดูก็แล้วกันถ้าผมไม่ได้คุมเกษตรแล้วจะรู้สึกคุณเชื่อผมนะข้าราชการเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเปลี่ยนสีไวที่สุดใครก็ตามนะเข้าไปนะมันสนองนโยบายได้หมดกระทรวงนี้ไม่ได้ว่าเป็นกระผูกขาดของใครคนใดคนหนึ่งข้าราชการนักการเมืองเข้าไปกระทรวงไหนก็ได้ทำงานได้หมดผมเห็นตั้งหลายคนโง่จะตายผมรู้จักอยู่แต่ละคนเนี่ยพูดยังพูดไม่เป็นอีกจริงๆนะรัฐมนตรีนะผมรู้จักไงผมยังบอกเลยมาสมัครอยู่พรรคผมมาก่อนบอกเฮ้ยคุณขาดคุณสมบัตินะเว้ยมาขาดได้ไงเพราะคุณเป็นใบ้ไงคือพูดไม่เป็นเลยคุณคิดดูก็ไปเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีเกษตรใครก็เป็นได้เขาเอากระทรวงนี้ให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระทรวงที่มันเกรด A ที่สุดแหละคุณย้ายก็เกรด B หมดได้ไงใช่ไหมก็เกรด A ที่สุดเมื่อคุณเอาจากคุณผู้กองธรรมนัสมาแล้วคุณจะได้อ้างได้ผมไม่ได้เอามาเองนะครับผมก็ให้คุณพรรคที่2ไปแล้วแต่สุดท้ายยังไงต้องทำงานใต้รองนายกก็คุณสุปจีก็คุมอยู่แล้วนี่นิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะไปหมอวายโยแต่มันเกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนด้วยนะฮะก็คือกระทรวงแรงงานคิดว่ายังไงกระทรวงแรงงานมอบให้เพื่อไทยไปจัดการไม่ลุยก็ไม่สงสัยเขาจะเอาไอ้นนท์มึงเขาจะให้ไอ้โฟมมึงไอ้โฟมมันเคยเป็นมาแล้วนี่ไอ้หลานอาเจกอีกเปล่า
เอาละ ผมไม่รู้ดิเพราะไอ้โฟมเคยเป็นมาหลายสองกี่เดือนยังไม่ได้ออกฤทธิ์ออกเดชนะมั้งอยากให้ไอ้โฟมอีกคุณดูดิแต่ละคนเนี่ยกระทรวงแรงงานอาจจะให้โฟมใช่ไหมกระทรวงอวก็ให้หมอดร.เชนใช่ไหมไอ้ดร.เชนเนี่ยเดี๋ยวถ้าหมอวายโยไปเจอนะหมอวายโยช่วยบอกว่าเป็นกระทรวงศึกษาดีกว่าไปอำใหญ่หน่อยกระทรวงกระทรวงอวมันเล็กกระทรวงมันทำอะไรได้น้อยเอากระทรวงศึกษาได้วางพื้นฐานให้เด็กสปทให้อะไรให้ระบบการศึกษาหน่อยระดับดร.เชนนี่แหละจะเป็นนายกนี่งั้นหมอวายโยต่อเลยเรื่องของกระทรวงแรงงานคิดยังไงฮะสมมติเกิดนะผมไม่รู้ว่าผมมันจะออกมาถูกหรือเปล่านะครับว่าทางเพื่อไทยได้กระทรวงแรงงานไปเหมือนภูมิใจไทยมอบกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะให้เพื่อไทยเนี่ยมาปะทะกับพรรคส้มโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของบอร์ดประกันสังคมที่มันเป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้แล้วเป็นประเด็นที่ทางด้านของคนของพรรคประชาชนออกมาเปิดแผลหลายแผลเลยหมอวายโยคิดยังไงผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหานะคือไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามานั่งเป็นเจ้ากระทรวงเองก็ตามนะครับปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มเกิดตอนยุคของที่ผ่านมานะครับปัญหาในเรื่องของประกันสังคมเนี่ยมันมีมายาวนานมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนยุคเป็นพรรครวมไทยหรือจะเป็นทางจากคุณสุชาติเนี่ยเสร็จแล้วก็มาเป็นท่านพิพัฒน์เนาะที่ภูมิใจไทยแล้วถ้ามันจะกลับไปอยู่ที่คุณกวินพงษ์คุณโฟมเนี่ยเป็นเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าการทำงานของพรรคประชาชนก็ไม่ได้ตกลงอะไรนะครับแล้วคงทำงานเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้ามันจะเป็นเกมทางการเมืองที่ว่าภูมิใจไทยเขาจะมองว่าถ้างั้นปัดไปให้พ้นตัวไปก่อนให้เอาแดงเอาไปคุมแล้วก็ให้มาตีกับส้มเนี่ยผมก็คิดว่าก็อาจจะเป็นการคิดที่มันอาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะว่าถึงแม้ว่าแดงเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานสักระยะหนึ่งอยู่ดีนะครับกว่าที่มันจะมีมีผลอะไรออกมาอย่างน้อยก็ต้องสัก6 เดือนหรือปีหนึ่งแล้วอาจจะเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจในระหว่างนั้นที่เขาทำหรือไม่ทำนะมีการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับแต่ว่ายังไงในช่วงแรกเนี่ยมันยังเป็นคนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะเข้าคำถามต่อไปเลยเกี่ยวกับพรรคประชาชนโดยตรงเลยนะครับหมอวายโยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยไหมฮะคุณคิดว่า44 สสของพรรคส้มจะรอดหรือไม่รอดไม่รอดไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรติดตามข่าวสารต่างๆแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงประเด็นนี้ช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับรวมถึงนะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับขอบคุณคุณบีไลท์โลโก้ด้วยนะฮะคุณบีไลท์โลโก้แจกเมมเบอร์ชิพให้กับใช่ป่ะแจกเมมเบอร์ชิพให้กับพี่น้องๆในไลฟ์ณตอนนี้หมอวายุนี่เขาแจกมาหลายครั้งแล้วนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วคุณบีไลท์โลโก้คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะพี่เทพไทยเขาเขียนว่าผมจะหัวเราะตลอดวันหากพวกเขาจะเลือกธรรมนัสเป็นประธานสสใช่ปะพี่ทินครับ 20,000 บาทไปกลับกทมไปอาร์เจนตินามาเลยครับเป็นอะไรเป็นประธานสภาเงินที่เขาบริจาคเข้ามาพี่คุณบีไลท์เขาอยู่อาร์เจนตินาใช่เพราะเขาแจกมาเป็นอาร์เจนตินาเปโซใช่ไหมนี่นะฮะโอ้นี่เขาคอมเมนต์ใหม่คุณจะให้คุณธรรมนัสเป็นประธานสภาไม่รู้เนี่ยแกบอกเป็นประธานสสใช่ถ้าเลือกถ้าเขาจะหัวเราะเลยวันนี้เขาเลือกไหมที่ทราบมาอะไรนะฮะน่าจะท่านโสพลหรือเปล่าโสพลสารัมก็ยาสามัญประจำบ้านของบุรีรัมย์ขอบคุณมากนะครับคุณบีไลท์โลโก้ที่โดเนทเข้ามานะโอเคนี่ไอ้นุ่นจะเป็นผมมีคนโทรมาหาผมว่าเพื่อนผมจะได้เป็นรองประธานสภาคนไหนบางซุปอ่ะคุณสุภชัยใจสมุทรนั่นนะก็บอกจะเป็นรองประธานสภาผมแหมดีเหมือนกันผมว่าผมเชียร์อยู่อย่ามาฟ้องผมอีกนะฟ้องจะตายขี้ฟ้องจะเป็นพี่ซุปเหรอไม่ได้กลับไปเป็นพี่แบทเหรอพี่แบทเหรอพี่แบทมั้ยคุณพาราดอนพี่แบทก็จะเป็นรัฐมนตรีคุมไอ้นั่นไงคุมงบประมาณเขาอะสำนักงบประมาณเนี่ยพี่แบทอ่ะโอเคแต่ก็ไปเป็นจะเป็นทำไมรองประธานสภาขาลอยยักษ์ไม่มีกระบองไอ้ตรงเกินอันนี้ก็ตรงเกินแต่ว่าตำแหน่งประธานหรือว่ารองประธานสภาครับมันได้เปรียบอยู่อันนึงคือว่ามันคนถอดไม่ได้ครับคือพอไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันสมมุติว่าอาจจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนปรับครม.ไม่ได้นะครับมันอาจจะโดน10 เดือนแล้วก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีเปลี่ยนแล้วจะเป็นปีนึง2 ปีก็แล้วแต่แม็กซิมัมเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นประธานหรือรองประธานสภาเนี่ยเกาะยาวๆเลยคือประธานสภามันจะดีอย่างก็คือ1ไม่โดนจริยธรรมไม่มีคุมนะรัฐมนตรีเนี่ยตั้งไปคุณจริยธรรมเนี่ยโดนแน่นายกตั้งไปนะแต่ว่ากับ2เขาก็ไม่มีอายุคุณเป็นอายุ20 ปี25 ปีแต่ว่าคุณเป็น25 ปีเป็นสสนะคุณได้สสคุณก็เป็นประธานได้ไม่ต้อง35 ปีใช่ไหมล่ะมันได้เปรียบตรงนี้โอเคแล้วเวลาขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็เท่ากับรัฐมนตรีรองนายกนะ
รองประธานสภาเท่ารองนายกนะ แต่ตอนนี้ตามข่าวออกมาก็คือว่าเป็นคุณโสพลสาลัมหมออยู่น่าจะเป็นคุณโสพลสาลัมที่เป็น ใช้คำว่าข่าวเมาส์แล้วกัน ข่าวว่า ข่าวเมาส์นะค มั รั นแสดงว่า ไปต่อกัน แสดงว่า คุณผู้ชมสอดคล้องกับบทที่เราถามคุณผู้ชมนะครับ อยากจะให้คุณหมอวายโยอธิบายให้เราทราบหน่อยว่าขั้นตอน คือตอนเนี้ยปปชใช่ไหมฮะก็กำลังเตรียมเรื่องส่งให้ศาลฎีกาคดีศาลฎีกาใช่ไหมของ ศาลฎีกาเฉยๆ ของการเมืองอ่ะ ไม่ใช่ ไหม ศาลฎี ไม่ใช่ กา อ๋อศาลฎีกาเฉยเหรอฮะ อาญา อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับ โอเคศาลฎีกาเฉยดีฮะเดี๋ยวที่ผมถามหมอวายโยให้หมอโยถ้าหากศาลรับคำร้องเรื่องจริยธรรม 44 สส ก่อนที่กกตจะรับรองผลน่ะบรรดา 44 สส ที่จะเข้าสภา จะไม่มีโอกาสแม้แต่เข้าสภารายงานตัวหรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วก็หากถูกตัดสินว่าผิดจริงถูกตัดสินทางการเมืองตลอดชีวิตหรือเปล่ายังไงหมอวายโยอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับ ก็คือตามกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าปปชเนี่ยมีมตินะครับมีมติเห็นควรสั่งฟ้อง จะต้องสั่งฟ้องเนี่ยภายใน 30 วันนับ ครับ แต่วันที่ตัวเองมีมติ ซึ่งวันที่มีมติเนี่ยเขาก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็คือหลังเลือกตั้ง 1 วัน ครับ นะครับอาจจะลืมกดสนูตเพราะว่าพวกผมแพ้อยู่ดีนะค ครั รับบ ก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นอะไร แต่ว่าถ้าพวกผมชนะเนี่ยก็วันที่ 9 นั่นแหละนะครับแต่ว่านี่อาจจะกดสนูตไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ anyway ก็ต้องนับไป 30 วันนะครับซึ่งก็จะไปตกวันสุดท้ายเนี่ยวันที่ 8 มีนาคมนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็ประหลาดใจเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มันก็ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้ว ครับ ทำไมยังไม่สามารถไปยื่นได้ทั้งๆที่ความจริงตัวเองเนี่ยก็บอกว่ามีความเห็นสมควรสั่งฟ้องแล้ว แล้วคำฟ้องยังไม่เสร็จแล้ว ทำไมยังไม่น่าสักทีนะครับ ครับ ก็พอจะทราบจากแหล่งข่าวภายในปปชอยู่บ้างนะครับในปปชก็มีข้าราชการมีผู้ปฏิบัติงานที่ดีๆเยอะแยะนะครับก็ส่งข่าวอะไรกัน ก็ว่ามันยังไม่เสร็จจริงๆ ก็น่าประหลาดใจก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้วันที่ 9 หลังเลือกตั้งปรากฏกดสนูตไม่ทันหรือลืมกดสนูตก็ไม่รู้อะแต่ว่ายังเขียนไม่เสร็จนะแล้วก็มีมติเคาะเลยมัดตัวเองภายใน 30 วัน แต่เขามีเวลา 30 วัน มีแค่ โอเค 30 วัน ทีนี้ขั้นต่อไป ถ้าไปยื่นศาลที่ศาลฎีกา เป็นศาลฎีกาเฉยๆ ไม่ใช่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ถ้าเป็นคดีจริยธรรมจะไปศาลฎีกาเฉย ครับ ๆ ถ้าเป็นคดีทุจริตจะไปศาลฎีกาอม เรียกย่อๆว่าศาลฎีกาอม โอเค อาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ทีนี้ในกฎหมายเขียนเอาไว้เลยล็อกนะครับว่าเมื่อศาลฎีกาประทับรับฟ้องแล้ว ให้ผู้นั้นน่ะหยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าประทับรับฟ้องนะครับ โอเค ซึ่ง in general แล้วนะครับเวลาศาลเนี่ยจะรับฟ้องคดีอะไรเนี่ยยกตัวอย่างเช่น คดีอาญาที่อัยการเป็นผู้ฟ้องผ่านเจ้าพนักงานตำรวจมาแล้วมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็รวบรวมสำนวนส่งอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องเนี่ยศาลมักจะประทับรับฟ้องทุกเคสอยู่แล้ว ครับ นะครับปปชเองก็เหมือนกันปปชทำหน้าที่เสมือนคล้ายๆ กับตำรวจบวกอัยการ มีคนไปแจ้งความกับกกตนะครับปปช ก็รวบรวมสำนวนพยานหลักฐานสำเนาสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ส่งสำนวนไปที่ปปช ตัวคณะกรรมการปปชนะครับแล้วคณะกรรมการปปชเนี่ยทำเหมือนเป็นอัยการก็มีความเห็นสั่ง สั่งฟ้ ฟ้อ อง ง เพราะฉะนั้นเวลาปปชไปสั่งฟ้องเนี่ยศาลมักจะรับเป็น default ผมก็เอาฟันธง100%เลยก็ได้รับแน่ๆ พอรับปึ้งประทับรับฟ้อง เสร็จ ปั้ง จริง ๆ ไม่ต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐธรรมนูญฉบับ 60 อาจารย์มีชัยเขียนเอาไว้เลยว่าเป็นออโตเมติกอัตโนมัติเมื่อศาลประทับรับฟ้องจะ ตึ้ง สั่งหรือไม่สั่งคุณต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ครับ เว้นแต่ศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ดังนั้นพวกผมก็เลยเตรียมคำร้องเอาไว้แล้ว ว่าจะขอให้ศาลท่านสั่งเป็นอย่างอื่น คือขอให้พวกผมได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ครับ โดยเฉพาะคุณณัฐพงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งก็เป็นว่าที่ ผู้นำฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยแบบมีรัฐสภา จะไม่มีผู้นำฝ่ายค้านอยู่ในสภาเนี่ยก็เห็นว่าน่าจะสร้างความเสียหายร้ายแรงกับกระบวนการประชาธิปไตย ครับ นะครับก็เลยอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณณัฐพงศ์เนี่ยเราจะขอให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แล้วก็เขียนเหมือนกันรวมถึงสสเขต2ท่าน ก็คือเท่าพิภพแล้วก็ธีรชัย ครับ นะครับที่เขาจะไม่มีตัวแทนในสภาหมายถึงประชาชนในพื้นที่ ก็น่าจะส่งผลเสียหายกับประชาชนหลายแสนคนนะครับเราก็เขียนคำร้องไป ไม่แน่ใจว่าศาลจะว่ายังไงแต่สำนักงานผมเนี่ยก็อยู่ห่างจากศาลฎีกาประมาณ10 นาที ครับ แล้วเราก็มอนิเตอร์ตลอดเช้าเย็นทั้งปปชและที่ศาลฎีกาเรามีทีมมอนิเตอร์อยู่ถ้าไปยื่นเมื่อไหร่ทีมงานผมเดินไปยื่นคำร้องได้ทันทีภายใน10 นาที ครับ นะครับเพราะว่าต้องรอให้เขายื่นก่อนถึงจะมีเลขลับ แล้วเราค่อย เลข ยื่น ลับ ของเรา เลขลับกระดาษยังไม่ใช่ประทับรับฟ้อง
พอมีเลขลับผมถึงจะไปยื่นของผมได้ โอเค เพราะว่าผมไม่รู้ว่าศาลฎีกาจะประทับรับฟ้องเร็วแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมอนิเตอร์โดยตลอด ทีนี้ถามว่าพอประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะได้เข้าสภาหรือไม่ถ้านะสมมติศาลไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น พวกผมต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยอัตโนมัติ ฉากจะกลับมาเหมือนเดิม ผู้กำกับให้พวกผมเล่นเป็นครั้งที่ 3 ก็คือพวกผมหัวหน้าพัก แต่ว่ารอบนี้จะมีเอ็กซ์ตร้าเพิ่มเข้าไปก็คือมีพวกผมอีก 9 คน ต้องเข้าไปที่สภาณวันที่เปิดประชุมสภาวันแรก ปฏิญาณตน โค้งแล้วเดินออกฉากเดิมเป๊ะรอบ เหมือน ที่ ที่คุณธ 3 นาธรใช่ไหมตอนนั้น ใช่ครับ แบบ ก็เป็น อย่างนั้นเลย เพราะว่าความเป็นสสเนี่ยเกิดขึ้นทันทีณวันเลือกตั้งนะครับผมเนี่ยเป็นสสแล้วณวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ครับ 2569 ตอนนี้เป็นสสแล้ว ครับ แต่กกตรับรองหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของทางธุรการไม่เกี่ยว เราไม่ได้เป็นสสเพราะกกตรับรอง เราเป็นสสเพราะพี่น้องประชาชนเลือกเรามา เพราะฉะนั้นความเป็นสสเกิดขึ้นในวันที่ 8 แต่การปฏิบัติหน้าที่ยังไม่อาจปฏิบัติหน้าที่โดยสมบูรณ์ได้ เพราะยังไม่ได้เข้าไปปฏิญาณตน คล้ายกับกรณีของครม.จะปฏิบัติหน้าที่ได้ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณ อันนี้เหมือนกันแต่อันเนี้ยเป็นการปฏิญาณตนในสภา เพราะฉะนั้นคำสั่งถ้าสมมุติว่าถ้าศาลฎีกาถ้ามีคำสั่งบอกว่าให้เราหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยการหยุดปฏิบัติหน้าที่นี้จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเรามีหน้าที่โดยสมบูรณ์ ก็คือ เพราะฉะนั้นณวันนั้นที่เปิดสภาพวกผมยังคงมีความจำเป็นจะต้องเดินเข้าสภาไป ไปปฏิญาณตน แล้วก็เมื่อปฏิญาณตนปุ๊บณวินาทีที่ปฏิญาณตนเสร็จ ฮะ คำสุดท้ายพวกผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที ก็ต้องเดินออกเลยปฏิญาณเสร็จปุ๊บเดินออกปั๊บแล้วมองข้ามไปข้างหน้านะฮะก่อนที่จะกลับไปคุณเทพไทยมองไปข้างหน้านะหมอวายโยถ้าสมมุติเกิดมีการตัดสินว่าผิดจริงจากศาลฎีกา มีโทษสถานเดียว คือ ตัดสิทธิ์ตลอดไปนะครับคุณวิชัยเนี่ยอาจารย์วิชัยเนี่ยท่านใช้คำว่าตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีวิต ถ้าเป็นวิถีพุทธเนี่ยก็หมายความว่าถ้าผมตายโชคดีผมเป็นคริสเตียนเนาะผมตายแล้วผมจบผมไปอยู่ดินแดนพระเจ้านะครับแต่ว่าถ้าสมมติเป็นคิดแบบวิถีพุทธก็คือว่าถ้าผมตายแล้วผมเกิดใหม่ชาติหน้า ผมยังถูกตัดสิทธิ์อยู่ เพราะตลอดไป ตลอดไปไม่ใช่ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตก็คือแค่ชีวิตนี้ชีวิตเดียว ใช่ ปึ้งแล้วถ้าสมมติกลับมาเกิดใหม่ ตลอดไปเนี่ยแปลมันคือ eternity ชั่วกับชั่วกันชั่วกันและประวัติศาสตร์นะอันนี้เป็นความแยบยลของรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นการปิดกั้นดุลพินิจของศาลฎีกาด้วยคือศาลฎีกาท่านอาจจะรู้สึกว่ามันก็อาจจะผิดแหละแต่อาจจะโทษยังไม่ถึงขนาดประหารชีวิตทางการเมือง แต่ว่าปิดไปแล้วไงฮะ ทุกอย่าง เพราะว่าศาลฎีกาเนี่ยถ้าเห็นว่าผิดท่านวินิจฉัยได้โทษสถานเดียวเท่านั้นคือตลอดไปนะครับแบบคล้ายๆสเนปในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ตลอดไปพี่เทพไทยมีความคิดเห็นประเด็นนี้อะไรนิดนึงไหมครับคือเราก็ไม่รู้นะว่าศาลท่านจะว่ายังไงเอาเรื่องของประทับรับฟ้องหรือไม่ประทับรับฟ้องเราก็รอดูต่อไปซึ่งอีกไม่กี่วันเท่านั้นเนาะจากนี้ ครับเหลือแค่15วันเท่านั้น 15 วันเท่านั้นถูกต้องไหมครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่าเป็นสเต็ปเนาะว่าท่านประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนยังไงในการที่จะมีคำวินิจฉัย ไม่ได้กำหนดครับแต่ ไม่ได้ ผม กำหนด ผมประเมินเองว่าน่าจะประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ประมาณ กว่าจะมีการวินิจฉัย ถ้าปีหนึ่งโอ้โห แสดงว่าปีหนึ่งเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานเลยในฐานะถูกไหม เงินเดือนไม่ได้เลยเบนฟิตสวัสดิการต่างๆ ไม่ได้เลย แต่ข้อห้ามทั้งหมดอยู่ครบ หมายความว่า ข้อห้ามไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เทพไทยฟัง เอาเลย ข้อห้ามอะไรบ้างฮะ สมมุติผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมจะไปจัดรายการคู่กับอาจารย์ศิโรธ แบบไปขอแบ่งแชร์เวลามีคนโดเนทค่านมมาให้ลูกผมอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมาต๊อกแต๊กอยู่แถวช่องวันเจ้านายเก่าผมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ผมเคยเป็นอ่านข่าวอ่านอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นสื่อข้อห้ามนี้ผมก็ทำไม่ได้แล้วหรือว่าผมจะกลับไปรับราชการผมจะกลับไปเป็นอาจารย์มหาลัยของรัฐที่ผมเคยสอบเข้าไปได้ หรือไปเป็นหมอนิติเวชซึ่งหมอนิติเวชก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลรัฐไม่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าผมเป็นสสผมเป็นข้าราชการไม่ได้ ผมเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้นะต่อไปอีกนะเพราะผมจะไปอยู่บริษัทเอกชน สมมุติผมไปอยู่บริษัทยา แล้วบริษัทยามีการขายยาให้กับศรีราชให้กับรามาคือขายให้กับรัฐเนี่ยก็มีคู่สัญญากับรัฐมีผลประโยชน์กับรัฐ เราไปเป็นลูกจ้างของคนที่มีผลประโยชน์กับรัฐก็ไม่ได้อีกนะครับ นี่เท่ากับตัด ตอนนี้ ตัดช่อง กำลังคิดอยู่เหมือนกัน หมดเลยเหรอ ครับวันนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างครับ มีเยอะเดี๋ยวเขาตัดหมด มีเผื่อให้ลูกผมด้วยนะ ฮะ เราเล่นนะเรา ตัดอย่างนั้นเลย ใช่คือก็เบนฟิตไม่ได้ข้อห้ามอยู่ครบ นั่นคือสิ่งที่คุณก็ได้พูดใช่ไห ห ม ลายคนมีคนติดตลกว่าไอ้หนังอะที่เขาบอกว่าขอโทษนะออนไลน์นะพูดได้ที่บอกว่าไม่ออกถ้าออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกใช่ไหมฮะอันนี้มันต้องเป็นว่าเฮ้ยกูจะออกดีไหมเพราะกูไม่มีอะไรจะแดกเพราะกูอยู่ต่อเนี่ยกูไม่มีอะไรจะแดกนะอย่างเงี้ย
แล้วพรรคคิดยังไงถ้ามันคือถ้าอย่างนี้แสดงว่าเราก็เสียโอกาสไป10 คน ใช่ถ้าจะเป็นแนวทางอย่างนี้ทั้งหมดอะ พรรคเอาอย่างสสเขต2 คนเนี่ยก็อาจจะ แต่สสเขตลาออกไม่ได้อยู่ มันเราไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า บัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อ แปด 8ก็ปัญหาถ้ามันต้องเสียโอกาสไหมหรือมีพรรคคิดแค่ว่า ถ้าอย่างนั้นก็ยอมเสียสละแล้วก็ให้ขยับขึ้นมาทำแทนอะไรนี้ จริงๆมีการพูดคุยกันแล้วนะครับว่าไม่ใช้คำว่าคุณเท้งใช้คำว่าไม่มีความจำเป็นต้องลาออกนะครับซึ่งที่ประชุมส่วนใหญ่ก็เห็นค่อนข้างตรงกันว่าไม่มีความจำเป็นต้องลาออก เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราจะต้องยืนยันหลักการด้วยนะครับคือผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่จะลาออกเนี่ยผลเสียมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าไม่มีอะไรจะแดกถูกต้องไหมฮะแต่ว่าหลักการที่เราควรจะต้องยืนยันก็คือว่าเรายังคงยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเราเนี่ยที่เป็นต้นเหตุที่มาของคดีนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตแล้วก็ชอบโดยรัฐธรรมนูญนะครับเราไม่อยากที่จะให้ตัวเราเองหรือว่าพรรคเราหรือแม้แต่หัวหน้าพรรคหรือเลขาพรรคก็ตามเนี่ยพิพากษาตัวเองก่อนหรือพิพากษาสสก่อนการที่เราลาออกไปเนี่ยมันเสมือน เรายอมรับว่าเราเป็นอย่างนั้น เราอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นการยอมรับ แต่ว่ามันเสมือนหนึ่งว่าเราถูกพิพากษาด้วยองค์กรของตัวเราเอง หรือเราพิพากษาตัวเองไปก่อนหน้าที่ศาลจะพิพากษาเพราะนั้นด้วยหลักการเราจึงไม่ควรที่จะลาออกนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันเร็วช้าแค่ไหนผมจึงไปสืบค้นคดีเก่าๆนะครับคดีที่เร็วที่สุดนะครับที่เป็นคดีจริยธรรมเนี่ยนะที่ถูกตัดสินเนี่ยนะคดีแบบเนี้ยนะครับที่เร็วที่สุดคือใช้เวลาประมาณนะครับ1 เดือนกับ26 วันคือคดีของท่านรัฐมนตรีช่วยพี่โอ๊คที่ปาจีนครับตอนนั้นเนี่ยของท่านเนี่ยแป๊บเดียว1 เดือน 26 วันนับแต่ศาลประทับรับฟ้อง1 เดือน 26 วันออกแล้วมีคำวินิจฉัยเลยส่วนกรณีที่นานที่สุดนะครับน่าจะเป็นของท่านธนิการพงศ์พรสารโรจน์มั้งที่กรณีเรื่องเสียบบัตรแทนกันนะครับของท่านเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสัก1 ปีกับอีก10 หรือ 11 เดือนแถวๆนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีแก็บอยู่ประมาณนี้ผมก็เลยเอากลางๆแล้วกันพวกผมน่าจะสักประมาณปีหนึ่งแต่ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับว่าการต่อสู้คดีด้วยคือของท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านเหมือนจะไม่ได้นำสืบเยอะหรือว่าไม่ได้นำสืบเลยนะครับส่วนของพี่โอรัฐมนตรีโอกับพี่โอของพี่โอเนี่ยผมทราบมาว่าท่านสู้แบบสู้เต็มที่มากมันก็เลยใช้เวลาในศาลฎีกาค่อนข้างยาวแต่กระนั้นเนี่ยผมสู้อย่างเต็มที่มากๆแล้วในชั้นปปชเพราะว่าในกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลฎีกาให้ใช้สำนวนของปปชเป็นหลักเพราะฉะนั้นการจะไปสู้เพิ่มเติมในชั้นศาลฎีกาเนี่ยเราจะสู้เพิ่มเติมเฉพาะในประเด็นที่ไม่มีอยู่ในสำนวนปปชซึ่งก็อาจจะต้องทำบ้างเพราะว่าปปชเนี่ยก็ให้ความยุติธรรมกับพวกผมเนี่ยค่อนข้างไม่เต็มที่มากนักนะครับเพราะว่าอะไรเพราะผมเนี่ยขอหมายให้ปปชไปเชิญบุคคลไปหมายบุคคลภายนอกมาเป็นพยานในปปชขอหมายไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อเอาพยานเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้ามายกตัวอย่างเช่นปปชเนี่ยกล่าวหาพวกผมนะครับว่าพวกผมเนี่ยดื้อดึงดันที่จะกระทำการต่อไปถึงแม้ว่านิติกรสภาเนี่ยนะครับซึ่งเขาให้สถานะเทียบเท่ากับศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าโต้แย้งแล้วพวกผมยังดึงดันต่อพวกผมก็บอกว่าเปล่าพวกผมไม่ได้ดึงดันต่อไอเอกสารที่ท่านกล่าวอ้างมาเนี่ยไม่ได้จ่าหน้าถึงผมพวกผมไม่เคยเห็นเลยเพิ่งจะเห็นเนี่ยจากการที่ท่านส่งคำฟ้องมาถึงผมเนี่ยนะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานพวกผมเพิ่งจะเห็นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยทางสภาเนี่ยยังมีลายมือเขียนเวลาประธานสภาขออนุญาตเอ่ยนามท่านรองประธานสภาท่านสุชาติตันเจริญเนี่ยท่านเขียนเอาไว้ว่าโอเคถ้าแจ้งเขาไปแล้วเนี่ยถ้าเขายังอยากจะทำต่อเนี่ยให้เชิญเขาเข้ามาพิธากับพวกเนี่ยให้เชิญเขาเข้ามาแล้วมาพูดคุยมาทำอะไรกันต่อนะครับพวกผมก็นำสืบไปในชั้นปปชคือใบนี้มันไม่มาแต่ผมเคยเห็นเพราะอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญแต่ใบนี้ไม่มาอยู่ในปปชผมก็เลยต้องทำไงผมจะใส่เข้าไปเองเหรอมันก็ประหลาดใช่ไหมผมก็เลยต้องโดยหลักการผมก็ต้องขอหมายจากปปชเนี่ยให้ปปชหมายไปที่สภาเพื่อที่จะดึงใบนี้เข้ามาให้มันเป็นทางการยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ซึ่งหลังจากนั้นพอเข้ามาเนี่ยพวกผมก็คือไม่ได้เดินต่อเพราะรู้สึกว่ามันเดินไปไม่ได้แล้วเราก็ทิ้งร้างไปประมาณ2 ปีไม่ใช่ว่ามันใกล้ยุบสภาแต่ไอข้อความนี้มันมาถึงแล้วเนี่ยมัน2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าเราดึงดันที่จะทำการต่อเนี่ยโดยที่ถูกทัดทานหรือทักท้วงแล้วไม่ได้เพราะนั้นเราก็จะมีประเด็นที่จะต้องนำสืบในลักษณะนี้ในชั้นศาลฎีกาต่อไปหรือแม้แต่ในข้อเท็จจริงที่ท่านเปิดออกมา3 แผ่นแต่ของจริงเนี่ยมันยังไม่ออกเนาะแต่ไม่มีข่าวหลุดอยู่ในสำนักข่าวที่เป็นอาจจะเป็นหัวเล็กหน่อยนะครับซึ่งอาจจะยังใช้ไม่ได้3 แผ่นที่ออกมาเนี่ยก็ยังเขียนข้อเท็จจริงดูแบบเหมือนไม่ได้อ่านคำต่อสู้ของพวกผมเลยนะผมอุตส่าห์สู้กันไปเป็นคนประมาณ100 หน้าแต่เหมือนไม่ได้อ่านเลยผมยกตัวอย่างนะเขาบอกว่าคุณเท้งมีพฤติการพิเศษคุณเท้งหมกมุ่นมากกับเรื่อง112คุณเท้งเนี่ยไปประกันตัวผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา112ครับผมเอาเลขพอผมเป็นทนายรับผิดชอบคดีในคดีนี้เนี่ยผมก็เอาเลขมาผมตรวจสอบพยานทุกอย่างผมเอาเลขไปเช็คที่ศาลอาญาปรากฏว่าผู้ต้องหาที่เขาบอกว่าเป็น112ไม่ได้โดนฟ้อง112โดน116โอเคเนี่ยฟ้องมาแบบนี้แต่ในไอ้คำ3 แผ่นเนี่ยก็ยังเขียนดึงดันว่าพวก
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าก็มีปัญหาที่มีปัญหาทางปฏิบัติก็คือคุณเท้งคนเดียว ในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันก็ต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ แล้วก็มันก็ต้องอาจจะเปลี่ยนโครงสร้างพรรคเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้ว ก็ที่เขาบอก ถ้าจะเอาตำแหน่งนี้นะ ใช่ถ้าถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ ใช่ใช่ใช่ แต่โอเคผมสรุปอย่างนี้นะฮะความหมายคือถ้าสมมุติเกิดมีการประทับรับฟ้องขึ้นมา ครับ ปึ้ง และไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น นั้นไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ก็คือทั้ง หยุด 10 คน หยุด เข้าไปนี่ก่อนถูกต้องไหมไปที่สภาเวลาเขาเปิดเราเข้าไป ปฏิญาณตน ปฏิญาณตนก่อนปฏิญาณตนเสร็จปุ๊บ โค้งเดินออก คือโค้งแล้วก็เดินออกพอเดินออก ครับ เสร็จปุ๊บก็คือการปฏิบัติหน้าที่จะยุติเลย ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เงินเดือนอะไรก็ไม่ได้ และไม่สามารถที่จะไปร่วมกับกิจการอะไรที่อาจจะมีสัญญากับภาครัฐสื่ ภา อ ครัฐหรือมีสัญญากับรัฐไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าช่องทางในการทำมาหากินของเขาคือหยุดอยู่แค่นั้น ไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างอื่ ก็ น ต้อง ได้ รับ ใน เอ การ กชนที่เอกชนที่เล็กอย่างผมเป็นทนายความผมก็ยังรับว่าความต่อไปได้ หรือว่าผมยังบรรยายในของเอกชนอะไรต่างๆ หรือว่า แต่มันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดคุณใน ค่อนข้างแคบ ถูกต้องไหมแคบลงมาถูกต้องไหมแต่ออกรายการได้ไหมถ้า ได้ครับยินดีครับ ออกรายการยังได้อยู่ ได้ครับ ถูกต้องไหมฮะอ่ะ ไม่แน่ใจว่าไปเล่นละครได้หรือเปล่า เป็นหมอไม่ใช่เหรอ เคยอยู่เอ็กแซกกับพี่บอยให้โอกาสไว้ตอนนั้น พี่บอยชมรายการ กลับไปเล่นละครได้เปล่าไม่แน่ใจ แต่ ดูข้อกฎหมาย อันนี้เรายังไม่รู้แต่จากการคาดการณ์ของคุณหมอวายโยก็คือว่าถ้าสมมติไปถึงศาลฎีกาแล้วเนี่ยส่วนมากมักจะประทับรับฟ้อง default คือ default พอประทับรับฟ้องเสร็จปุ๊บก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ส่วนศาลท่านจะเห็นว่าผิดหรือไม่ผิดยังไงนั่นคือเรื่องของอนาคต อีก ไป เรื่อง ข้าง หนึ่ง หน้าละอันนั้นก็ว่ากันไป ถ้าสมมติเกิดถึงวันนั้นจริงๆนะฮะถ้าตัดก็ ก็ คือ ดีไม่ดีพี่ทินเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ้ยจะลาออกแล้วสมมติพวกผมลาออกยกแผงเลยนะ คือผมมาคิดอยู่เหมือนกันว่าคือคำถามจริงๆอะผมอยากให้ร่างกายแต่มันไม่ทันแล้วเนาะที่ท่านคิดว่าใช่ไหมผมอยากให้ใช้กันไปเลยว่าท่านเชื่อว่าเพราะทุกอย่างมันอยู่ตอนนี้มันเป็นความเชื่อ มันไม่ได้อยู่บนเบสของหลักกฎหมายแล้วถูกไหมฮะทุกคนคิดว่าแม่งโดนหมดแน่การโดนหมดแน่นี่แปลว่าอะไรฮะไม่ได้อยู่บนหลักกฎหมายเลย แต่อยู่บนความเชื่ออยู่บนฐานของอะไรบางอย่าง ที่เราถูกทำให้มันด้านชาและชินชากับกระบวนการที่มีผิดปกติใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติผมลาออกนะผมเชื่อว่าเขาอะดูพวกผมอยู่ผู้มีอำนาจนะเขาอาจจะวางเกมที่มันอาจจะสมมติว่าถ้าไม่ลาออกใช่ไหมปีครึ่งลาออกปุ๊บ2 เดือนแล้วยกบางคนด้วย ให้มันช้ำใจเล่นสมมติผมลาออกปุ๊บอีก2 เดือนศาลยกอ้าวลาออกไปแล้วหลุดวงโคจรไปเลยนะแล้วก็การทำงานพรรคการเมืองก็ต้องยอมรับนะว่า เวลาพอลาออกไปแล้วอ่ะงานในสภาจุดเด่นของการทำงานพรรคการเมืองมันอยู่ในสภาการที่จะไม่ได้เป็นสสเข้าไปในสภาเป็นนั่งกรรมการสามัญเป็นประธานอะไรเงี้ยมันทำหน้าที่ได้เยอะการทำงานนอกสภามันทำให้บทบาทอ่ะมันน้อยลงจริงๆเนาะยกตัวอย่างย้อนกลับไปดูคุณทีมหรือว่าคุณธนาธรหรืออาจารย์ปิยบุตรหรือคุณพนิกาเงี้ยบทบาทมันก็จะแบบมันทำยากคุณจุ้ยกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติอ่ะตอนแรกโอ้โหทำเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเยอะแต่พอถูกผลักให้อยู่นอกสภาบทบาทแล้วก็เสียงมันเบาลงเยอะใช่แต่เดี๋ยวนี่นะผมขอนิดเดียวผมจะได้ไปจบไปประเด็นอื่นนิดเดียวสั้นๆถ้าสมมุติเกิดลาออกมันจะมีผลย้อนหลังอะไรยังไงไหม ไม่มี หยถึงว่า เราก็ขยับขึ้นมา10 คน หมายถึง นะ ใช่ครับ สมมติเราลาออกเสร็จปุ๊บเรายังสามารถ 8 คน ในอนาคตกลับมาสมัครเป็น ถ้าเราทำไม่ผิดก็สมัครได้ดิ ได้ครับ ก็ต้องโอเคถึงแม้เราจะลาออกก็ตามก็ต้องรอ ก็รอครั้งหน้า 3-4 ปี ใช่ ก็ไปเลือกตั้งใหม่แล้วก็ลำดับถัดไปท่านก็ได้รันขึ้นมา แต่นั่นหมายความว่าเราลาออกศาลฎีกายังดำเนินการต่อแล้วป่ะยังดำ ถู เนิ ก น ต้อง กา ค ร รับใช่ครับ ถ้าสมมติศาลท่านเห็นว่าผิดถึงแม้เราจะลาออกแล้ว เราก็ผิด มีหรือเปล่า ท่านก็คือบอกว่าตัดสินว่าเราไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งใดๆทางการเมืองตลอดไปฮะ คือถ้าผิดก็คราวหน้าก็ไปสมัครอะไรไม่ได้ ครับ ถ้าถูกก็รอคิวหน้า แล้วก็มาสมัครใหม่สรุปง่าย แต่พักเราเนี่ยคือพักส้มแล้วกันพักส้มเนี่ยเรายืนยันหลักการนี้มาโดยตลอดนะครับอย่างยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็นคดียุบพักนะครับซึ่งคดียุบพักเนี่ยเอาจริงๆก็ค่อนข้างแหลมคมทั้งในความจริงแล้วเราโดนเรื่องหยุดการกระทำมาก่อนถูกไหมฮะแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะเป็นเรื่องของการยุบพักถูกไหมครับซึ่งการยุบพักเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าถูกยุบเนี่ยกรรมการบริหารพักเนี่ยก็ย่อมที่จะถูกตัดสิทธิ์ไปถูกไหมครับแล้วก็พอยุบพักเนี่ยรันเลขไม่ได้แล้วด้วยนะครับของพวกผมเนี่ยรอสมมติพวกผมเนี่ยสมมติผ่านไป6 เดือนแล้วศาลพิพากษาปุ๊บเสร็จปุ๊บผมหลุดเนี่ยถ้าพักยังอยู่เลขมันรันต่อมาได้แต่ตอนนั้นเนี่ยเราแพ้มาแล้วรอบหนึ่งคือตอนคุณทิมใช่ไหมครับให้หยุดการกระทำเสร็จปุ๊บมายุบพักเนี่ยภายในไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ เรายังไม่ลาออกเลยยังไม่ให้กรรมการบริหารพักลาออกเลยนะครับทั้งนั้นในความจริงอ่ะถ้าเราลาออกอ่ะ8 คนรันขึ้นมานะครับเราจะมีสสเราหายไปเลย8 คน
ตอนนั้นเราก็ยังยอม เพราะว่าเราคิดว่าการที่เราไปลาออกก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาเนี่ย มันผิดหลักการนะครับมันเป็นการที่เป็นการพิพากษาตัวเองก่อน แล้วก็มันดูเป็นการถ้าใช้ภาษาชาวบ้านอ่ะมันคือหมอบอ่ะ ยอมรับความผิดเอง ภาษาชาวบ้านยอมรับความผิดเอง แล้วพี่เทพไทยมองเกมอันนี้คือยังไม่ถามหมอไฮโอนะ แต่ว่ามองในคนที่วิเคราะห์การเมืองติดตามพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยคิดว่าสเต็ปต่อไปจะยังไงแนะนำคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเตรียมแผนการ ซึ่งคุณเท้งก็บอกว่ามีการเตรียมการอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับฉากทัดต่อไป คือถ้าเขาถ้าไม่ลาออกหยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเขาเป็นฝ่ายค้านฝ่ายค้านเสียงเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีความจำเป็น แต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ย อันนี้ ถ้าเสียงมันหายเนี่ยมายกมือไม่ได้มันขาดเสถียรภาพไงมันขาดเสียงสนับสนุน แต่ว่าการเป็นฝ่ายค้านมันไม่มีผลอะไร สมมติว่าถ้าไม่ลาออกก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็เว้นไว้นะครับเพียงแต่ว่าโอเคแหละผู้นำฝ่ายค้านมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะผู้นำฝ่ายค้านมันมีตำแหน่งสำคัญตำแหน่งสำคัญก็คือเป็นกรรมการคัดสรรองค์กรอิสระด้วยไงนะฮะเพราะเป็นโดยตำแหน่งประธานผู้นำฝ่ายค้านโดยตำแหน่งต้องเป็นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็ไม่ได้แล้วเป็นผู้นำฝ่ายค้านถ้าไม่มีก็ไม่ได้อีกและผู้นำฝ่ายค้านเขาเขียนล็อกก็ด้วยเป็นหัวหน้าพรรคที่มีเสียงที่ไม่ร่วมรัฐบาลที่มากที่สุดอีก และหัวหน้าพรรคคนนั้นต้องเป็นสส ต้องเป็นสสด้วยไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนโดยปริยายสมมติหยุดปฏิบัติหน้าที่พรรคก็ต้องจัดการคุณเท่งก็ต้องลาออก แล้วก็สรรหาหัวหน้าพรรคมาใหม่ เพื่อให้หัวหน้าพรรคคนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคที่มีเสียงมากที่สุดในพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไป ก็ได้ใช้สิทธินั้นไป ก็ที่เหลือ8คนก็10 คนก็รอศาลจะวินิจฉัย มีการวางตัวยังครับ มีการพูดคุยนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงกับขนาดที่จะต้องอย่างนั้นนะเพราะว่าท้ายที่สุดนะครับการที่จะเลือกตั้งหัวหน้าพรรคใหม่เนี่ยมันจะต้องเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ ซึ่งก็เป็นสมาชิกทั้งหมดมาเลือกนะครับ เล็งใครไว้มั้งที่จะมาเป็น เล็งสสไว้ คนไหน ใช่ อย่างน้อยก็เป็นสส อย่างน้อยก็คือต้องเป็น มีชื่อคุณไอติมหลุดมา 1 ใน 109 คน1 ใน 109 คนที่เป็นสสที่ไม่เรามี119ใช่ไหมครับตัด10 คนนี้ออกไปก่อนก็จะเหลือ109นะครับก็เป็น1 ใน 109นั่นแหละ หัวหน้าพรรคต้องเป็นสสแน่นอน ใช่ ตำแหน่งอื่นอาจจะไม่แน่เลขาธิการพรรคไม่เป็นก็ได้ ใช่ครับ แต่ว่าหัวหน้าพรรคต้องเป็นสสรอบนี้ ฮะ ต้องเป็นสสแน่นอน ฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับโหวตของเราถามว่าคุณคิดว่าสส44 ท่านของพรรคส้มเนี่ยนะฮะจะรอดหรือไม่รอดเรากำลังพูดถึงกรณีนะที่ทางปปชนะครับก็จะส่งศาลฎีกานะเพื่อที่จะให้ศาลฎีกานั้นวินิจฉัยว่าตกลงนะสิ่งที่44 สสนะทำเนี่ย อาจารย์ต้น ฮะ มีคนคอมเมนต์ว่าอาจารย์ต้น อาจารย์ต้นมีคนคอมเมนต์อาจารย์ต้น นี่อาจารย์ต้นบอกเชียร์อาจารย์ต้น ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้ฮะผมฟังเสียงคุณวายโย เสียงแหบไปหน่อยใช่ไหม เสียงคุณวายโยหมอวายโยพูดแล้วเราต้องมีอะไรเติมให้หมอวายโยนิดนึง ผมมี แล้ว เติ เดี๋ย ม วจะ ขอ มาง ถาม ระหว่างรายการด้วย อะไรฮะ มีการเติมของระหว่างรายการ เติมนิดนึงของหมอครับขออนุญาตนะครับคุณหมอครับ อันนี้คือขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับอมชุ่มคอไปเลยนะครับแต่อันนี้หมอวายุอาจจะต้องใช้ดมนิดนึงนะฮะ อันนี้ซองเท่าไหร่อันเนี่ย อันนี้ฮะทีมงาน2เท่าไหร่ครับผมถนัดแต่แจกฮะในรายการเราอันนี้ฮะ อ๋อโอเค10เท่าไหร่นะ16 บาท โอเค นะ รับได้ ไม่ถึง 3,000 กลัวเดี๋ยวซองละ1,200ขึ้นมา ไม่ถึงหมอไม่ถึง เพราะว่าข้อห้ามอยู่ครบ ต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ Seagull Electric ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ขอแนะนำครับหัวเตาไฟแรงอาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2หัวหน้ากระจกหน้าเตานี่นะครับและแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยครับ
หัวเตาทองเหลือง ทนความร้อนสูง ไม่เสียรูปง่ายนะครับ ทนต่อการกัดกร่อนจากความชื้นและน้ำมัน ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric และขอบคุณ Seagull Electric นี่นะครับ ที่มอบนี่นะครับเป็นแก้วปั่นสมูทตี้มิกซ์นะฮะหมอวายโยเป็นขนาดพกพา นี่เป็น โอ้ เราสามารถที่จะปั่นทำไมเนี่ยต้องชาร์จแบตนิด เสียหรือเปล่า ไม่เสียขอบคุณนะครับ จาก Seagull Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ อันนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนเดี๋ยวราคา ไม่ถึงแน่นอน โอเค ทุกอย่างรวมกันไม่ถึง 3,000 บาท โอเค ผมบอกได้เลย ยาธาตุน้ำขาวครับ อันนี้ 49 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับ มาตรฐานสากลครับ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับ ยาธาตุน้ำขาวมีสรรพคุณนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับ หาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับ นี่มอบให้กับหมอวายโยกับพี่เทพไทยด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ยาธาตุน้ำขาวนะครับ เห็นหมอวายโยบอกว่าอยากจะได้ของกลับไป เราเลยอภินันทนาการให้ รวมถึงอันนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ของดีครับ อันนี้ให้ที่บ้านทำกับข้าวได้นะฮะ อันนี้ของดีครับ สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะครับ ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อ ต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับ ต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นตรุษจีนนี้นะฮะพิเศษครับ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับหิวใช่ไหมฮะคุณหมอ ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ ยังครับ เอาปิกอัพมาเลยนะอันเนี้ยต้องเอาปิกอัพมาบริษัทรายการเนี้ย นี่ฮะ Farmhouse Choco Pink ครับ ของดี โอเค ฮะนี่มอบให้ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ ขอบคุณพี่เทพไทยนะครับ โอเคขอบคุณ นี่ฮะ ครับ Farmhouse Choco Pink ครับ โดนัทเค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มละมุนนะฮะ หอมกลิ่นรสช็อกโกแลตนะครับ สอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่ครับ ไส้แน่นเต็มวงรสชาติหวานกำลังดี พร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นะครับ อบใหม่ไม่ทอดครับ เหมาะสำหรับเป็นของว่าง ที่ช่วยเติมพลังนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ Farmhouse Choco Pink ขอบคุณมาก ๆ ครับ ต่อกันที่ครับ นี่คุณหมอกับคุณเทพไทยได้เห็น ครับ คอมเมนต์คุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะแบบสด ๆ เลยนะฮะเพราะเราใช้จอนี้ครับ เป็นจอเสริมสุดล้ำนะครับ BrainTech Tri Screen ฮะที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุด ๆ ครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ น้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับ กดเข้าไปที่หน้า Facebook Telo Digital อย่าพลาดนะครับ ตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณมาก ๆ นะครับ ให้ด้วยใช่ไหมฮะ อะไรฮะ ให้ด้วยใช่ไหมอันนี้ อันนี้เกินงบนะฮะ โอเคครับ ที่ให้ไม่ได้เพราะเกินงบ อ๋อโอเคขอบคุณ เกิน มาก 3,000 เกิน 3,000 แล้ว ถ้างั้นไม่เป็นไรครับพี่เทพไทยเชิญรับไปเลย พี่เทพไทยเชิญรับได้พี่ใส่โค้ดลด 2,000 บาท ใช่ บัตรเครดิตพี่ตัดได้เลย ได้เลยใช่ไหม ซื้อส่งของได้ทันทีนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับ อีกนิดเดียวชนอโรมาทิกชนแฮนด์ครีม CHOL นะครับครีมทามือครับพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada นะฮะ TikTok รวมถึง Facebook ครับชน CHOL ครีมทามือนะครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับซึ่งตรงนี้มีสารสกัดต่างๆนะที่ซ่อมแซมฟื้นฟูเรื่องของริ้วรอยบนผิวมือได้เลยนะฮะเป็นส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีสารสกัดจากสารเคมีต่างๆแต่สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับผมขายมาหลายปีแล้วนะฮะขายที่ไอคอนสยาม Central World M Quartier นะครับแล้วมี Terminal 21 นะฮะที่อีเวนต์ด้วยแล้วก็ King Power ด้วยเราก็ขายด้วยนะครับคุณผู้ชมขายให้กับชาวต่างชาติมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจริง ๆ เป็นหนึ่งใน50 กว่า SKU ที่ผมมีณตอนนี้นะฮะเป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะครับแต่เป็นตัวที่เริ่มต้นและเข้าใจง่ายเพราะเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้นะค อั รับ นเนี้ยของพี่ถิ่นเอง อันนี้ของผมใช่ครับแบรนด์ชนอโรมาทิกนะฮะลองติดต่อดูเข้ามานะฮะเข้าไปที่ Shopee Lazada ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอามาให้คุณช่อใช้อยู่ คุณช่อได้ใช้ไปเหรอคุณรู้ได้ไงคุณช่อ ผมติดตามดูถกใจคนค้นหมาป่าของคุณ โอ้เหรอ นั่นกัน อ่ะถ้าคุณติดตามดูอยู่แสดงว่าคุณต้องมาแล้วเชิญตอนนี้ ยินดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหมอทำไมง่ายจังเลย จนตกใจเลยนะครับ ว่างแล้วเอามาเลย พี่เทพไทยเคยมา เล่นเกมไม่ค่อยเก่ง ขนาดไม่ค่อยเก่งนะตกลงเก่งไหมทีมงาน ไม่เก่งไม่ โคตรละเก่งเลยใช่ไหมโคตรละเก่งเลยนะคนนี้นะครับ อย่างนี้ผมขอไปประเด็นนี้นิดนึงคุณหมอครับ ผมเห็นคุณให้สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ได้คุยกับคุณโรมใช่ไหมและคุณเอิร์ธด้วย บอกว่า
เราจะเอาอะไรรับประทาน คือมันดูเหมือนติดตลกนะ แต่จริงๆมันไม่ตลกนะเรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนอะไรบางอย่างเนาะเกี่ยวกับสังคม โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวด้วย อย่างคุณรวมก็มีลูก ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเกิดจะต้องโดนเรื่องของ44 สสมันทำให้การใช้ชีวิตนี่ลำบากเลยใช่ไหมหมอ คือถ้าโดนเลยเนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจจะง่ายกว่าเมื่อสักครู่นี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเบนฟิตไม่ได้เลย แต่ว่าข้อห้ามต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับแต่ว่าถ้าโดนไปเลยเนี่ยก็จบนะครับจะทำอะไรเราจะได้ขยับขยายไปทำได้ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเลยก็เลยอย่างที่บอกนะครับว่าเราพยายามยืนหลักการเนาะหลายท่านค่อนคอร์ดเข้ามาบอกว่าเอ้ยไอ้เนี่ยไอ้การลาออกหรือการอะไรเนี่ยมันไม่ใช่การยอมรับเนาะแต่ว่ามันเป็นการมีเทคนิคนะทำทางการเมืองเป็นน่ะมันต้องเล่นเป็นนะครับแต่ก็ยืนยันก่อนว่าพรรคผมไม่เคยใช้คำว่าเล่นการเมืองเนาะเราเข้ามาทำงานการเมืองนะครับและอย่างที่ท่านเทพไทยเองเมื่อสักครู่นี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันว่าคือการลาออกก่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่จะรู้อยู่แล้วว่าศาลนัดอ่านคำพิพากษาเนี่ยอย่างตอนในคดียุบพรรคเนี่ยนะครับมันมีผลจริงๆนะคือทั้งในแง่ถ้าจะว่าในเรื่องเกมการเมืองเนี่ยมันก็ใช่นะครับแล้วก็มันส่งผลในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นการที่อาจจะมันถูกเขียนได้คือตอนนี้อภินิหารทางกฎหมายในบ้านเมืองเราเนี่ยอย่างที่คุณเทพไทยว่าไว้ตอนต้นสุดในรายการตอนแรกที่ออกทางทีวีเนี่ยว่าความเชื่อกับการคิดเห็นในเชิงหลักการเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างพี่เทพไทยเนี่ยเชื่อว่าการเลือกตั้งนี้ไม่เป็นโมฆะแต่ความเห็นเนี่ยเห็นว่าน่าจะเป็นโมฆะตามหลักการมันควรจะเป็นโมฆะแต่ความเชื่อแล้วท้ายสุดมันคงไม่เป็นโมฆะหรอกเพราะว่าผลการเลือกตั้งมันออกมาเป็นไปอย่างที่ผู้มีอำนาจเขาอาจจะพึงพอใจอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ยืนยันว่ามันต้องบาลานซ์กันหลายอย่างเนาะเราก็ไม่ได้อินโนเซนต์ขนาดนั้นนะครับแต่ปัญหาคือว่าทีเนี้ยพวกผมก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยแล้วพี่เอาไงต่อพี่โรมเอาไงเพราะว่าแต่ละคนก็พวกเราคือมนุษย์ปุถุชนเนาะเราไม่ได้แบบมาจากตระกูลการเมืองหรือคนใหญ่โตคนร่ำคนรวยที่ไม่ทำงานเลยแล้วจะอยู่ไปได้แบบ10 ปีหรือทั้งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นพวกผมก็คือคนทำงานก็ต้องหาทางทำงานกันก็ในฐานะที่เป็นฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาก็มาถามผมแล้วแหละว่าเฮ้ยพี่ข้อห้ามมีอะไรมั่งมันเขียนอยู่ตรงไหนนะมาตราอะไรเราทำอะไรได้มั่งผมรับอันนี้ได้ไหมทำงานอันนี้ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมันต้องวางแผนนะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าพรรคส้มเราตั้งแต่อนาคตใหม่คือเรารีครูทคนธรรมดาแต่ละคนเข้ามานะครับโอเคแหละใช่อาจจะมีตระกูลการเมืองอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าอาจจะมีคนที่เขามีเวลส์ค่อนข้างเยอะอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราไปจั้งใจที่จะว่าไปเอาคนเหล่านี้เข้ามาเพื่อที่จะทำงานการเมืองแต่ว่าเรารีครูทคนเข้ามาทุกรูปแบบเมื่อพอคนเข้ามาทุกรูปแบบเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาคนที่ไม่มีเลยเข้ามาทั้งหมดหรือว่าต้องเอาคนที่มีเข้ามาทั้งหมดมันก็จะมีการผสมปนเปกันไปตามความสามารถนะครับแล้วก็ตามความเหมาะสมนี่คือมุมของคุณหมอวายโยกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับแต่มีคนหนึ่งที่ชิลพี่เทพไทยคนนี้ชิลมากทำไมร้องเพลงชิลจัดแต่คุณใจร้องให้เหรอไม่รู้แต่เขาชิลเหมือนแบบว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าผมปรงตกอะไรจะเกิดก็มันเกิดให้มันเกิดผมแล้วใครชิลเรามีภาพไหมคนที่ชิลมีภาพไหมเปิดหน่อยไม่ทราบภาพอะไรวะแปลว่าอะไรมาเปิดอย่าเปิดอดีตหัวหน้าพรรคนั่นไงผมนั่นตั้งใจจะพูดใช่ไหมคุณรู้ได้ไงว่าเรามีคลิปของอดีตหัวหน้าพรรค
อย่าเปิดเลยผมยังกลับก่อนเลยฮะ โอ้โหนี่ผมเป็นผู้สมัครบางคน ว่าที่เขาทำคะแนนไม่เข้าเป้า แล้วถูกบังคับทำโทษโดยบังคับให้ฟังคุณธนาธรร้องเพลง ผมก็ขำเลย ชาวเน็ตเขาเรียกร้องให้เปิด ผมเห็น คุณต้อง ผมยั ท ง น เปิดผ่านไปเลยนะผม คุณต้องทน คุณต้องทน มาแล้วผมต้อง คุณ ถูก เทพไทยยังไม่ได้ยิน ในนี้ไปด้วยเหรอ คุณต้องทน ตายแล้ว ผมอุตส่าห์หนีกลับก่อนไม่ ปิดหูเอา ผม นิดหนึ่ง ใส่ นิดห ฟั นึ่ ง ง ก่อน นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเอามา โอ้ตายแล้ว อย่างนี้จบแล้วอย่างนี้ฮะ โอเค คือทีมงานเนี่ยเขาพยายามที่จะไปหาคัดท่อน อันนี้ ที่ ดม แบ ได้ บว่า ใช่ไหม ดีที่สุดนะเป็นไฮไลท์สุดๆเลยเปิดให้หมอ หมอ วา อยู่ ยุ ฟัง ฟัง คือแกประสานเสียงก็ฟังได้อยู่ แต่ร้องเดียวๆเนี่ยอาจจะลำ ด บาม ก กล้วยอันเลยด้วย อย่าดมสมุนไพร ร้องเดียวๆลำบากหน่อยนี่ประสานเสียงใช้ได้มันก็กลม ใช้ ก ได้ ลืน นะ ไปพอฟังได้ แต่ร้องเดียวๆเนี่ยโอ้โห แต่ประเด็นที่ผมอยากจะถามคุณเทพไทยก็ ครับ อันนี้ช่างภาพเขาซูมเลยนะหมอเก่งคือเครียดเลย เดี๋ยวผมก็ถูกลงโทษเนี่ย ลงโทษได้ไปฟังเพลง อย่างนี้คือที่เปิดอาจารย์เชนขึ้นมา ครับ คือมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างคุณธรรมนัสกับอาจารย์เชนนะคุณอาจารย์เชนรู้สึกว่าจะแบบชิวๆทุกอย่างสมูทไหลไป แต่ว่าคุณธรรมนัสต้องเครียดกับการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้คุณเทพไทยมองประเด็น ผมว่าจริงๆนะอาจารย์เชนไม่ ตอนนี้อาจารย์เชนสบายๆนะ ไม่เครียดนะ คุณดูวันที่ไปแถลงข่าวดิวันที่เชิญไปแถลงข่าววันที่ไปจับมือกันวันนั้นนะผมว่าอาจารย์เชนอาการไม่ดีเลย แบบว่าดูตาลอยๆ เหมือนกับมวยจะถูกน็อกนับ10อะไรเงี้ย คือ ตอนที่จับมานั่งพูดอ่ะคุณดูดิ อ่า แล้วอาการไม่ดีคือวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเหมือนกับมีแรงเขาเรียกมี นะครับมีข้อขัดแย้งกันภายในพรรคมาก คือหมายถึงสีหน้าอาจารย์เชน สีหน้า เหมือนไม่อยากจะมานั่งตรงนั้นกับคุณอนุทินใช่ไหม ใช่เหมือนกับ เนี่ยภาพเนี้ย ใช่เหมือนกับโดนบังคับอะไรมาอะไรเงี้ยใช่ไห คิ ม ดว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ใช่แล้วก็ถูกคือผมดูจากความเคลื่อนไหว ของคนกองเชียร์นะ คือกองเชียร์ในวันนั้นเนี่ยที่มาโหวตให้กับคุณอนุทินที่มาจับมือกับคุณอนุทินเนี่ยกองเชียร์ไม่แฮปปี้เขาถามว่าอ้าวไม่เป็นไรเนี่ยก็มาคราวก่อนก็กระโดดข้ามขั้วไปโหวตให้กับไปจับมือกับลุงแล้วพรรคสองลุงแล้วนะแต่ว่ากองเชียร์มันมีความรู้สึกต่างกัน คือวันที่กระโดดข้ามขั้วไปจับมือกับสองลุงเนี่ยเขาได้เป็นนายกไงพรรคเขาได้เป็นนายกคุณเศรษฐาได้เป็นนายกเขาถือเขาได้เปรียบ ครับ แต่วันนี้เนี่ยมาจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเหมือนกับเป็นนั่งร้านให้กับคุณอนุทินไง อาจารย์เชนเลยรู้สึกว่าแบบ คืออาจารย์เชนผมว่าแกได้รับแรงกดดัน คุณดูที่หลังจากนั้นอาจารย์เชนนะพี่อ้วนนะ อ้วนภูมิธรรม นิมจุลพันธ์นะ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ โพสเฟซบุ๊กยาวเหยียด แก้ตัวสารพัดที่จะแก้ เพราะอะไรเพราะคุณดูอันนี้คุณดูโพสต์ของคุณเคก่อน ที่เป็นแกนนำหลักของปกติเคนี่จะอุ้มแดงตลอดนะ เคก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานพอผมรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปยกมือสนับสนุนไอ้พวกโจรเขากระโดง เป็นนายกรัฐมนตรี ผมเปลี่ยนความคิดทันที ที่เคยมองว่าไอ้เหลือง ไอ้ส้ม ไอ้น้ำเงินมันน่ากลัวจริง ๆ แล้ว อีแดงนี่แหละน่ากลัวที่สุด คุณก็ตีความหมายนัยยะของคำว่า อีแดงนี่ทำไมเขาไม่พูดว่าไอ้แดงเนี่ยน่ากลัวที่สุด เพราะไอ้ส้ม แดงไหนอะ ไอ้น้ำเงิน ใช่ไหม ไอ้หมด เหลือง ไอ้ ไอ้ ห ห ม ม ด ด ไอ้หมดแต่ พอ พอ สุดท้าย มา ว่าอีแดงเนี่ยน่ากลัวที่สุด แดงไหนเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้อีแดงไหน เสื้อสีแดงไงเสื้อสีแดง ก็ใช่แหละนี่นี่แหละคุณก็ดูอาการ เพราะฉะนั้นในวันนั้นอาจารย์เชนเนี่ยผมรับรองได้ผมดูอาการแล้ว ผมไม่ใช่อาจารย์ตินที่จะมา อาจารย์ตินโพรักษา ไม่ใช่อาจารย์ตินก็ตามนะ แต่พอจับได้ พอจะจับได้พอจะอ่านภาษากายได้ นั่นคือวันนั้นไงแต่พอมาล่าสุดนี่คือร้องเพลงสบายใจ ก็ปล่อยให้เก็บกด ถือใบโหระพา อ่ะ ไปอยู่ที่ร้านเยี่ยมใต้ของคุณเต้นนัทวุฒิใช่ไหมร้านเนี้ย อันนี้ไป เนี่ย เยี่ยม เนี่ย ใต้ดิอันนี้อันนี้มัน บัตรเยี่ นั ยม ท ใต้ วุฒิ เนี่ย โอ้นัทวุฒิมันพ่อยกอยู่แล้วนี่ ไปที่นี่ก็
ณัฐวุฒิก็กล่อมจนสบายใจแล้วไง สบายใจเหรอ สบายใจดิอยู่กับณัฐวุฒิก็สบายใจแล้ว แล้วถ้ายิ่งไม่มีกล้าทำด้วยเพื่อไทยยิ่งสบายใจใช่ไหม ถ้าไม่มีกล้าท ถ้าไม่มีกล้าทำอยู่ในสมการรัฐบาลเพื่อไทยยิ่งสบายใจ ำก็ได้เต็มไปดิ ก็รอขี่คอ ใช่ ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆวันนี้ก็ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างมุมมองหลาย ๆ อย่าง ผมเห็นดร.เชนเนี่ยนะผมนึกถึงนั่นเลยอะสำเนาถูกต้องอะคุณสมชายมากเลยอะนะเป๊ะเลยอะ ฮะ โดยบุคลิกโดยท่าทางโดยเหมือนมากก๊อปปี้มากๆเลยอะ อย่างนี้คุณผู้ชมครับ นักข่าวมีการตั้งข้อสังเกตว่าในวันที่มีการเจรจาหรือหารวมตัวเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยช่วงเช้าอาจารย์เชนนะหมอวายโยแต่งกายด้วยชุดสีดำเหมือนคนอื่นๆนะเนี่ยวันนั้นน่ะแต่เมื่อถึงช่วงที่จะเข้าร่วมเฟรมถ่ายรูปหรือเปิดตัวเนี่ยกลับไปเปลี่ยนเสื้อสีแดง ซึ่งทำให้ดูโดดเด่นและเป็นจุดสนใจอย่างมากท่ามกลางกลุ่มการเมือง ไม่ใช่นี่คือ อั อั นนี้คือนักข่าวเป็นคน ต้อง พูดเข้ามา ใช่เขาต้องการแสดงว่าคุณแดงไม่พอใจเขาแสดงเขายังแดงอยู่นะครับคนอื่นเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วไง แล้ววันนั้นน่ะทำไมโลโก้พรรคไปเปลี่ยนสีน้ำเงินน่ะผมถามเนี่ยทำไมเป็นสีน้ำเงินน่ะวันนั้นวันที่มาน่ะโลโก้พรรคจากแดงเปลี่ยนสีน้ำเงิน อันนี้แหละคนเสื้อแดงรับไม่ได้ไง พอรับไม่ได้ทั้งหมดนี้ถ้าใส่เสื้อดำมานะก็มีความรู้สึกว่าผมนี่ยังแดงอยู่เอาแจ็คเก็ตแดงมาใส่ไง เขาอธิบายแล้วว่าเป็นช่วงไว้อะไรเขาเลยเปลี่ยนเป็นสีดำใคร สีออกดำๆหน่อยน้ำเงินน่ะ ก็ใช่แล้วแต่ทำไมดร.เชนแดงอ่ะก็ดร.เชนจะเห็นให้เห็นไงคุณเชื่อผมบ้างคุณไม่เคยเชื่อผมเลยอ่ะ เชื่อหมอวายโยเชื่อพี่เทพไทยบ้างเปล่านี่เขา คุณ สำนัก ทินเขาน่าจะเชื่อนะไม่งั้นไม่เชิญมาบ่อยขนาดนี้ เปล่าครับ ผมอยากจะให้เชิญมาเพื่อแสดงความคิดเห็นแล้วก็วันไหนที่ผิดเนี่ยผมจะได้ ผมยังไม่ผิด เชิญา นะ บ่อย ครับว่าไม่ใช่ผมยังไม่ผิดเนี่ยผมยืนยันนะ แล้วถ้าผมเชิญหมอวายโยมาบ่อยๆมาหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าผมเชื่อหมอวายโยผมอยากให้หมอวายโย น่าจะว่างขึ้นแล้วล่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ขนาดนั้นมั้ง ได้เชิญมาได้ครับ นะก็ต้องรอดูต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับมาดูโหวตกันนิดนึงเราค้างคาประเด็นอะไรอีกไหมฮะผมว่าผมครอบคลุมหมดแล้วนะวันนี้นะสำหรับความเคลื่อนไหววันนี้ล่าสุดนะครับไปดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามา 11,000 กว่าโหวตนะครับคุณคิดว่า 44 สสของพรรคส้มจะรอดหรือไม่นะครับรอดอยู่ที่ 22%ไม่รอดอยู่ที่ 67%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 11%นะฮะนี่ ดี คื ก อ ว่าที่ ความ คิด คิด นะ เห็นของคุณผู้ชมที่ชมรายการณตอนนี้นะฮะตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้คุณรู้สึกไงฮะพอเจอตัวเลขนี้ ดีกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย อ้าวเหรอ ผมคิดว่าทั่วไปแล้วเนี่ยคนน่าจะคิดว่ามีความเชื่อว่าน่าจะโดนกันหมดยกเข่งนะแบบ 98%อะไรประมาณนี้ด้วยซ้ำนะครับก็ยังมีเกิน1 ใน 5นะครับเอาจริงเอาแปลว่ามี2 ใน 3เนาะที่คิดว่าไม่รอดแน่ๆ 67%นะครับก็น้อยกว่าที่คิดนะ อ๋อแสดงว่าคุณประหลาดใจกับตัวเลขนี้ คุณคิดว่าน่าจะไม่รอดสูงกว่านี้ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเห็นคือมีความเชื่อไปแล้ว เพราะอย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตกันไปแล้วนะเพราะว่าเราถูกอภิธิหารในเรื่องต่างๆมานะครับแล้วก็ถูกดีเซนซิไทซ์ทางการเมืองกันไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นทางด้านข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย ครับ มันเราสามารถพิพากษาเนี่ยคนสามารถพิพากษาได้แล้วก่อนศาลโดยที่ไม่ต้องเรียนนิติศาสตร์บัณฑิตมาด้วยซ้ำ อ่ะรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามที่โหวตกันเข้ามานะฮะรวมถึงคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ มีคนบอกว่าพี่เทพไทย I always see พี่เทพไทย at this program and sometime though he is co-host เขาบอกว่าพี่เป็นพิธีกรร่วมกับผมแล้วเขาเจอพี่บ่อยเหลือเกิน โอ้ยไม่มาตั้งนานแล้ว ไม่ได้เชิญมาผมมานานแล้วผมจะไปร่อนอยู่ช่องอื่นคุณไม่ได้มาเลยอ่ะ เอาว่ากัน ผ ไป มต้องจุดธูปถึงจะได้มาเนี่ย นี่เชิงน้อยใจแล้วนะนี่เป็นการส่งสัญญาณ เป็นการส่งสัญญาณแบบหนึ่งของนักการเมืองอดีตนักการเมืองนะครับขอบคุณมากครับพี่เทพไทยครับหมออายุครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือจบไปถึงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ